สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องชีวิตดีมีแต่กำไรเรามาฟังพระอาจารย์สมภพท่านเทศสอนด้วยกันครับขอเชิญพากันนั่งตามสบายบทสวดที่เราสวดไปเมื่อกี้ควรที่ลูกหลานทั้งหลายถ้าไม่มีหนังสือพรุ่งนี้จะเสียเวลาจดช้อนโน้ตใส่สมุดไปท่องที่บ้านก็ได้คำสอนของพระพุทธเจ้าในพระพุทธศาสนานี้ได้ยินว่า 84,000 พระธรรมขันธ์จะ8,408,000 โกฏ4คือก็ตามมันจะรวมลงอยู่ในที่นี่ที่เราสวดมาเมื่อกี้นี่พวกเราเรียนอยู่สถาบันเทคโนโลยีสิ่งที่เราสวดเราพูดมาเมื่อกี้นี่ลดเบสลงอย่าให้เสียงมันเอ็กโคเกิดก้องจนเกินไปให้เสียงแหลมหน่อยนึงสิ่งที่เราสวดเมื่อกี้นี่มันเป็นไบโอโลยีเป็นวิชาชีววิทยาชีวิตเป็นวิทยาเกี่ยวกับชีวิตที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้จะเริ่มตั้งแต่ชีวิตในโลกนี้ที่เราเกิดมาเมื่อเรามีคุณธรรมอันเป็นไปเพื่อประโยชน์ที่จะถือเอาประโยชน์ในโลกนี้ไปสู่โลกหน้าที่ดีงามที่เราสวดมานะมันจะอยู่ที่นี่หมดคำสอนทั้งหมดจะรวมลงในที่นี่จะสรุปลงในที่นี่จะบอกให้เรารู้ว่าชีวิตคืออะไรชีวิตเป็นมาอย่างไรและชีวิตนี้จะเป็นไปอย่างไรและจะทำอย่างไรกับชีวิตนี้จึงจะได้ประโยชน์ที่สุดที่เกิดมาชาติหนึ่งอยู่ในนั้นแหละที่เราสวดเมื่อกี้นี่ดีที่สุดอยากจะให้พวกเราที่เกิดมาร่วมสมัยกันได้ถือว่าเป็นบทเพลงแห่งชีวิตท่องได้จังหวะดีๆเอาไปไว้กล่อมลูกนอนเปลเมื่อมีลูกมีเต้าขึ้นมาถ้ากล่อมเพลงนี้ให้ลูกนอนหลับได้บ่อยเข้านานๆเข้าจนลูกจำได้เมื่อโตมาลูกจะเข้าใจพระพุทธศาสนาจะเข้าใจระบบแห่งชีวิตจะเข้าใจความเป็นมาความเป็นอยู่ความเป็นไปของชีวิตและจะจัดการอย่างไรกับชีวิตในนี้มันประมวลมาเรียบร้อยแล้วลูกหลานยังหนุ่มยังน้อยมันสมองยังสดใสอยู่ยังจะจดจำได้ง่ายควรจะท่องให้ได้ถ้าใครมีเวลามาบวช7 วันก็ตาม15 วันก็ตาม10 วันก็ตามท่องอันนี้ให้มันได้ให้มันเข้าใจบวช50 ปีบวช100 ปีเมื่อไม่เข้าใจระบบอันนี้แสดงว่าไม่ได้เข้าใจพุทธศาสนาเลยอันนี้จะเป็นไบโอโลยีของพุทธศาสนาคือชีววิทยาซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายอยากจะฝากให้ลูกหลานทั้งหลายได้ฟังได้เข้าใจเอาไปคิดตอนแรกๆที่เราสวดขึ้นมานั้นจะบอกให้เรารู้ว่าชีวิตนี้มันก็เหมือนกับเทคโนโลยีที่เราเรียนนั่นแหละมันประกอบไปด้วยวัตถุและก็ประกอบไปด้วยสิ่งที่เป็นพลังงานคือสสารพลังงานหรือว่ารูปธรรมและนามธรรมคือกายกับใจถ้ามีแต่กายอย่างเดียวไม่มีใจซึ่งเป็นพลังงานเป็นนามธรรมเราก็เป็นศพเป็นขอนถ้าพูดภาษาอีสานว่าเป็นขอนถ้ามีแต่ใจอย่างเดียวไม่มีสรีระไม่มีร่างกายนี่รองรับไปใจนี้มันก็อยู่ไม่ได้เราอาจจะเรียกว่าเป็นผีเป็นวิญญาณไปเฉยๆเท่านั้นเองเมื่อมันมาประกอบกันเข้า
จึงบอกว่ายามกังนามรูปัญจะอุโภอัญโยยะนิสัสสิตาเอกสมิงพิสมานัสภิอุโภพิชันติปัจจยาติอยู่ในหนังสือนะทั้งสองฝ่ายคือนามกับรูปกายกับใจอาศัยกันอยู่เป็นของคู่กันเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแตกสลายทั้งสองฝ่ายก็สลายไปด้วยกันเหมือนกับแบตเตอรี่ในรถยนต์มันมีแต่หม้อแบตเตอรี่แต่มันมีพลังงานอยู่ในนั้น24 โวลต์สามารถที่จะหมุนเครื่องยนต์ให้สตาร์ทติดได้มันเอาพลังงานมาจากไหนมันอาศัยพลังงานที่เขาประกอบเข้าไปในวัตถุคือในหม้อแบตเตอรี่นั้นที่เขาชาร์จเข้าไปมีบวกมีลบมีโปรตอนมีอิเล็กตรอนถ้าเราจะไปแคะแบตเตอรี่ออกมาหาดูไฟอยู่ในนั้นมันก็ไม่มีไฟอยู่ที่ไหนกำลังไฟอยู่ที่ไหนเราก็จะเห็นแต่แผ่นธาตุของแบตเตอรี่นั้นกับน้ำกรดน้ำกันอันนี้คือส่วนธาตุที่เราสวดเมื่อกี้นี่เอวังขันธาจะธาตุโยขันธ์ทั้งห้าและธาตุตัวนี้มันตรงกับคำว่าอิเลเมนต์คือธรรมชาติอันหนึ่งคือส่วนที่เป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมเมื่อเราแคะมันออกมาเราก็จะเห็นแต่เพียงน้ำกรดน้ำกันอยู่นั้นเป็นส่วนธาตุน้ำส่วนที่เป็นตัวแบตเตอรี่ที่เราจับต้องได้นั้นมันก็จะเป็นส่วนธาตุดินน้ำมันประกอบกันแล้วก็มีช่องว่างอยู่ข้างในนั้นเป็นอากาศธาตุแล้วก็เป็นที่อยู่ของลมผสมกันเข้าไปแล้วก็มีไฟบรรจุเข้าไปจากมอเตอร์ที่เขาชาร์จเข้าไปสิ่งเหล่านั้นจะบรรจุเอาพลังงานเอาไว้เมื่อมันแตกไปมันพังไปก็ต้องหมดคุณภาพทิ้งไปเลยใช้อะไรไม่ได้ร่างกายเราก็เหมือนกันทั้งสองฝ่ายนี้เมื่อมันแตกสลายแล้วทั้งสองฝ่ายก็สลายไปด้วยกันสมมุติว่าเราตายเนื้อหนังของเราเป็นธาตุดินลมหายใจที่เราหายใจเข้าหายใจออกนี่เป็นธาตุลมความอบอุ่นในร่างกายของเราเป็นธาตุไฟน้ำที่เราดื่มเราบริโภคเข้าไปเป็นน้ำเลือดน้ำหนอนเป็นน้ำลายน้ำปัสสาวะอะไรต่างๆนี่ทั้งหมดนี้คือธาตุน้ำนี่คือธาตุทั้งสี่รวมกันเป็นมหาภูตรูปที่เป็นร่างกายของเรามหาแปลว่าใหญ่ภูตะแปลว่าเป็นรูปที่เป็นใหญ่ที่มองเห็นเป็นก้อนๆอย่างที่เราเรียกว่ากายเมื่อเราตายลมหายใจนี้จะหยุดแล้วมันไปไหนมันกลับคืนไปหาลมธรรมชาติคนโบราณเพิ่นมาเมื่อบ้านเก่าถามหาพ่อใหญ่กรรมเราอยู่ดีมีแห้งบอกโอ้ยแล้วเมื่อบ้านเก่าแล้วตัวก็เข้าใจทันทีเลยว่าเมื่อบ้านเก่าคือตายธรรมชาติมันกลับคืนไปสู่ธรรมชาติเหมือนไอน้ำจากแผ่นดินจากทะเลลอยขึ้นไปเป็นเมฆาสุดท้ายกลายเป็นฝนตกมาสู่แผ่นดินวนกันไปเวียนกันมาอยู่อย่างนี้แหละคือธาตุเมื่อเราตายปั๊บลมหายใจก็จะหยุดหายใจมันจะกลับคืนไปเป็นลมโดยธรรมชาติร่างกายที่มันเคยอบอุ่นก็เย็นคนตายจึงตัวเย็นโอ้ยตายแล้วแต่ถึงตัวนี้เย็นจ้อยๆแล้วครับนี่คือลมนี่คือไฟกลับคืนไปสู่ลมกลับคืนไปสู่ไฟส่วนน้ำแย่งกันออกอยู่ในร่างกายน้ำเลือดน้ำหนองน้ำอะไรต่างๆในร่างกายส่วนธาตุนั้นจะแย่งกันออกไม่ทันก็แย่งกันดันออกก็ตัวบวมตายแล้วก็ไข้บวมบึ้งลึงมีช่องตรงไหนออกตรงนั้นเวลาคนตายเขาจึงให้พระให้โยมให้พวกเรานี่ไปงานศพไปล้างหน้าคนตายจะได้เห็นบางสิ่งมันก็บวมในหูในปากในจมูกมีเลือดมีหนองไหลออกมานี่มันแย่งกันออกน้ำเหล่านี้มันจะแย่งกันออกละลายออกมาแล้วก็กลายเป็นไอน้ำไปเป็นเมฆบนฟ้าสุดท้ายก็กลายเป็นฝนตกมาสู่แผ่นดินอย่างเก่า
นี่ท่านว่าธาตุวัฏธาตุมัตตเมเวทังธาตุธรรมชาติล้วนๆที่กำลังหมุนเวียนอยู่เมื่อน้ำออกไปหมดแล้วส่วนเลือดส่วนเนื้อหนังกระดูกเหล่านี้ก็จะยุบเปื่อยยุ่ยเป็นดินถ้ายิ่งถูกไฟเผาก็ยิ่งจะเป็นเท่าฐานไวๆส่วนที่กระดูกแล้วก็เนื้อหนังทั้งหมดเนี่ยมันจะกลายเป็นดินอันนี้คือกายที่เรียกว่ารูปยมกังนามรูปัญจะอันนี้พูดให้เห็นภาพพจน์ง่ายๆซึ่งเราก็เห็นประจักษ์กันอยู่ที่นี่มีอีกตัวหนึ่งมันจะไม่จบตัวที่มันเป็นพลังงานคือตัวจิตใจตัววิญญาณตัวนามธรรมตัวนี้เมื่อไม่มีร่างกายรองรับมันไว้มันก็จะไปตามทางของมันจะไปไหนมันเป็นกระแสเข้าใจคำว่ากระแสไหมสตรีมนะสตรีมออฟคอนเชียสกระแสแห่งวิญญาณภาษาบาลีท่านใช้คำว่าวิญญาณโสตังกระแสแห่งวิญญาณเมื่อมันยังไม่ขาดณอุพยโตอโภชันฉินทังสังสารปริวัตตันติเมื่อกระแสแห่งวิญญาณยังไม่ขาดโดยส่วนสองอุโภนั่นแปลว่าส่วนทั้งสองเมื่อมันยังไม่ขาดกระแสนี้ไม่ขาดมันก็จะต้องวนเวียนมาเกิดมาตายอีกไม่จบพระอรหันต์ท่านสามารถทำให้กระแสวิญญาณขาดได้เมื่อกี้เราสวดสุดท้ายจำได้ไหมในหน้าหนังสือของเรานะอปิเตสังนิโรธายะอปิเตสังนิโรธายะอันหนึ่งการปฏิบัติเพื่อดับสังขารเสียได้ยิ่งเป็นการดีไม่ใช่ย่อมนะยิ่งสังขารมีอยู่สองสังขารกายสังขารคือส่วนประกอบดินน้ำไฟลมเป็นร่างกายและอีกส่วนหนึ่งก็คือจิตตสังขารส่วนที่มาประกอบเป็นจิตก็เป็นสังขารเหมือนกันพูดภาษาวิชาการสมัยใหม่เขาใช้คำว่า mental formation คือส่วนประกอบให้มันเป็นจิตมีอะไรสัญญาเวทนาวิตกรวมกันเข้าก็จะมากลายเป็นจิตตสังขารสัญญานี่คืออะไรสัญญานี่คือ perception เวทนาคือ feeling วิตกก็คือ conception ว่ามันหลายๆภาษาหน่อยมันจะง่ายมันจะพอเห็นภาพพจน์บางทีภาษาอังกฤษนี่ก็ช่วยให้เราประหยัดเข้าใจได้ง่ายสามอันนี้รวมกันเป็นจิตตสังขารเมื่อกายสังขารแตกสลายไปจิตตสังขารนี้ยังไม่ขาดยังมีกระแสอยู่กระแสแห่งวิญญาณของมันก็จะไปตามกระแสมันในหนังสือของเราน่ะเห็นไหมที่เราสวดเมื่อกี้นี่เปิดอ่านไปด้วยเวลาบอกจะได้ดูหลักฐานทางวิชาการอุโภปุญญัญจะปาปัญจะยังมัจโจกุลุเตอิทะเมื่อผู้ที่ตายไปได้ทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้แล้วบุญและบาปนั้นแลย่อมติดตามเขาไปเขาย่อมได้รับบุญและบาปนั้นแน่นอนบุญและบาปนั้นจะติดตามเขาไปเหมือนเงาตามตัวเขาไปฉันนั้นบุญกับบาปสองอันนี้แหละเป็นกระแสที่เรียกว่าอุโภคือทั้งสองเมื่อกระแสแห่งวิญญาณไม่ขาดโดยส่วนสองวิญญาณโสตังอุโภอภัยโตอุโภชินทังสังสารปริวัตตันติเมื่อกระแสแห่งวิญญาณยังไม่ขาดโดยส่วนสองเขาก็จะวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารคือกระแสบุญมีมันก็จะวนไปขึ้นสวรรค์เวียนมาเกิดเป็นมนุษย์
ตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไปนี่ถือว่าประเสริฐที่สุดแล้ว ถือว่าเป็นส่วนบุญ ถ้ากระแสบาปมากมันจะเวียนไปตกลงอบายไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นสัตว์นรกไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกาย เหล่านี้แหละ ชีวิตของเราลุ่มลุ่มดอนดอนสุขบ้างทุกข์บ้างหวานชื่นคืนขมได้มาเสียไปร้องไห้หัวเราะสดชื่นแจ่มใสโศกเศร้าเหงาหงอยอยู่ทุกวันนี้มันเป็นเพราะกระแสแห่งบุญแห่งบาปที่เรากระทำมา ฟังให้ดีถ้าเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้บ้างนิดหน่อยก็จะเริ่มมองเห็นกำไรแห่งชีวิตจะต้องสำนึกเสมอว่าโลกที่เรามาอยู่เดี๋ยวนี้เป็นศูนย์กลางแห่งวัฏสงสารการได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นฐานะอันประเสริฐจะไปตกนรกจะไปเกิดเป็นเปรตจะเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ต้องมาสร้างบาปกรรมอยู่ที่โลกมนุษย์ซะก่อนจะไปขึ้นสวรรค์จะไปสู่พรหมโลกจะกลับย้อนมาคืนเป็นมนุษย์คนร่ำคนรวยคนมีอำนาจวาสนาก็มาสร้างกรรมดีในโลกนั้นนี้โลกที่เราอยู่นี้โลกนี้เป็นแดนอุบัติการของบุญและบาปเป็นสนามทดลองกิเลสและคุณธรรมเป็นสถานที่ทำมาหากรรมของวิญญาณทั้งหลายที่มาเกิดแล้วในโลกมนุษย์โลกมนุษย์นี้เป็นสถานที่ทำมาหากรรมโลกที่เราอยู่นี้โลกนี้เป็นแดนอุบัติการของบุญและบาปเป็นสนามทดลองกิเลสและคุณธรรมเป็นสถานที่ทำมาหากรรมของวิญญาณทั้งหลายที่มาเกิดแล้วในโลกมนุษย์โลกมนุษย์นี้เป็นสถานที่ทำมาหากรรมไม่ใช่ทำมาหากินอย่างเดียวนะหากรรมด้วยทำกรรมดีก็อยู่ที่มนุษย์ทำกรรมชั่วก็อยู่ที่มนุษย์มนุษย์นี่แหละทำได้ทุกอย่างมีคำกล่าวคำหนึ่งเป็นคำยกย่องสรรเสริญความเป็นมนุษย์ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าอักขังท่านางมนุษย์เสสุมัคคังสตะวิสุทธิยาท้าที่อยู่ในหมู่มนุษย์คือความได้เกิดเป็นมนุษย์นี้สามารถที่จะนำตนพัฒนาตนไปสู่หนทางแห่งความบริสุทธิ์แห่งชีวิตบริสุทธิ์อย่างไรบริสุทธิ์คือทำให้กระแสแห่งวิญญาณนี้ขาดโดยส่วนสองไม่ต้องมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอีกจะไปถึงที่สุดที่อัสดงอัสดงเป็นภาษาบาลีนะเมื่อพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยเรียกว่าพระอาทิตย์อัสดงอัสสะตังคะอัฏฐังขมาแปลว่าตั้งอยู่ไม่ได้ณที่ไหนวิญญาณังอัฏฐังขมาวิญญาณอัสดงภาษาบาลีคำนี้ไพเราะมากวิญญาณของเธอก็จะอัสดงเมื่อไปถึงจุดจบของมันคือทำกระแสแห่งวิญญาณขาดโดยส่วนสองทีนี้เมื่อเราตระหนักอยู่เสมอว่าโลกนี้โลกมนุษย์ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี้เป็นศูนย์กลางแห่งสังสารวัฏจะทำให้เราไปตกนรกไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานนั้นชื่อว่าขาดทุนเกิดมาไม่มีกองทุนเมื่อไม่มีกองทุนแล้วก็จะหวังกำไรยิ่งทำชั่วหนักๆเข้าก็ขาดทุนได้เกิดเป็นมนุษย์นี่ประเสริฐแล้วแต่ถ้ามีคุณธรรมที่จะได้เป็นกองทุนแล้วก็มาพัฒนากองทุนต่อจะไปสู่ความเป็นกำไรหมายความว่ามนุษย์นี้จะพัฒนาชีวิตวิญญาณไปถึงสวรรค์เทวโลกถึงพรหมโลกและสูงสุดหลุดพ้นอัสดงไปเลยไม่กลับคืนมาเกิดมาตายอีกไม่ต้องขาดทุนไม่ต้องได้กำไรฟังเรื่องนี้จะหนักหน่อยนะแต่ก็ต้องทนฟังวันนี้ไม่เข้าใจวันหน้าอาจจะเข้าใจจากสัมมาปฏิบัติยิ่งถ้าเราท่องอันนี้ได้ไปท่องเล่นๆเหมือนบทเพลงแห่งชีวิต
แล้ววันหนึ่งสติปัญญามันจะค่อยๆแตกกิ่งแตกก้านมันจะมองเห็นภาพพจน์มันจะเกิดวิชั่นขึ้นมาใหม่เมื่อกี้เราจำได้ไหมท่านอธิบายละเอียดนะที่เราสวดมันมีอยู่2 ภาคภาคแรกท่านสอนเรื่องจิตใจเรื่องวิญญาณยัตถาหิอัญญตรังพิชังเคเตวุตตังวิรูหติเปรียบเหมือนพืชอย่างใดอย่างหนึ่งที่หล่นลงแล้วในพื้นแผ่นดินที่หว่านลงแล้วในพื้นแผ่นดินย่อมงอกขึ้นได้ปฐวีระสัญจะอาคัมมะสิเนหันจะตะทูพยังเพราะอาศัยรสแห่งแผ่นดินอาศัยเชื้อในยางแห่งพืชนั้นๆมันจึงเกิดขึ้นมาได้ตัวนี้เปรียบเหมือนจิตใจกับร่างกายเราท่านก็เปรียบต่อไปท่านบอกว่าเปรียบเหมือนการประกอบชิ้นส่วนของรถเข้าด้วยกันยัตถาหิอังคสัมภาราเมื่อรถมอเตอร์ไซค์ของเราที่ขี่มานี่มันประกอบกันเข้าถ้าถอดล้อมันออกถอดยางมันออกไม่รู้ตรงไหนเป็นรถไม่มีรถเลยเมื่อเราเอามาประกอบกันเข้ามันจึงเรียกว่ารถมอเตอร์ไซค์สำหรับจะขี่อันนี้ท่านเปรียบเหมือนร่างกายเมื่อเอาดินออกไปเอาน้ำออกไปเอาไฟออกไปเอาลมออกไปมันก็หมดไม่มีร่างกายอะไรเลยไม่รู้จักว่าอะไรเป็นกายจิตก็เหมือนกันยะถาหิอังคสัมภาราโหติสัทโทระโทอิติเปรียบเหมือนการประกอบชิ้นส่วนของรถเข้าด้วยกันทำเรียกว่ารถจึงมีขึ้นได้เอวังขันเทสุสันเตสุโหติสโตติสมติเมื่อขันธ์ทั้ง 5ยังมีอยู่ก็เหมือนกันคำเรียกว่าคนและสัตว์ก็มีขึ้นได้คำสมมุติว่าคนและสัตว์ก็มีขึ้นได้อันนี้ชัดเจนให้เราเห็นว่าส่วนร่างกายนี่ก็มีส่วนประกอบคือดินน้ำไฟลมเหมือนการประกอบชิ้นส่วนของรถเข้าด้วยกันทีนี้ส่วนจิตมันเป็นนามธรรมมันมองไม่เห็นท่านเปรียบให้เราเห็นเหมือนพืชเมล็ดพืชเวลามันหล่นลงมาจากต้นของแม่มันอย่างมะม่วงสมมุติมะม่วงนะมันสุกงอมเต็มที่แล้วมันก็หล่นลงมาเมื่อหล่นลงมาแล้วถ้าเมล็ดของมันสุกแก่แล้วมันมียางไม่ถูกไฟเผายางยังไม่แห้งเมื่อมันถูกดินถูกน้ำปฐวีระสัญจะอาคัมมะสิเนหันจะตะถูพยังอาศัยรสในแผ่นดินคืออาศัยปุ๋ยอาศัยน้ำอาศัยอุณหภูมิในแผ่นดินสิเนหันจะตะถูพยังอาศัยยางอยู่ในเมล็ดพืชนั้นเมื่อมันถูกน้ำเมื่อมันถูกความอบอุ่นในแผ่นดินมันก็จะขยายตัวแตกงอกออกมาเกิดได้มะม่วงต้นนั้นมันมาจากไหนมันมาจากต้นแม่ของมันแน่นอนมันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นต้นเดียวกันแต่มันก็ไม่ใช่ว่าออกมาจากที่อื่นมันออกมาจากแม่มันก็เหมือนกับพวกเรานี่แหละจิตวิญญาณของเราเมื่อยังมียางฟังให้ดีนะยางใจภาษาบาลีว่าสิเนหาอย่างลูกหลานกำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวเวลาคิดถึงแฟนน่ะอาจจะเขียนจดหมายหากันอย่างหยาบเยิ้มหยดย้อยใช้ภาษาที่ไพเราะสุนทรีเสน่หาอะไรใจเจียนขาดพิศวาสคิดถึงเธออยู่ไม่รู้หายเพิ่นว่าเด้ยอะไรคือเสน่หาเสน่หานั่นเป็นภาษาบาลีนะแปลว่ายางใจเรามีเยื่อใยยางมีเยื่อใยมีเสน่หาอะไรเมื่อใดเราจะมีความรักยังมีความชังเมื่อนั้นเรายังมียางยังไงเราก็ต้องย้อนกลับมาเกิดถ้ามีผู้ใดมาด่าสาธุแม่ให้มันตายอย่าได้ไปเกิดไปขาดเด้อว่าซั่นนบมือเอาโลดสาธุอย่าคอยว่าเกิดเจ้าให้พ่อมันคอยดีใครจะนบทั้งบ้านทั้งเมืองมันก็เกิดเพราะมันยังมียางอยู่ในใจเสน่หาเรายังคิดถึงลูกยังคิดถึงผัวยังคิดถึงเมียยังคิดถึงพ่อยังคิดถึงแม่
คิดถึงพี่คิดถึงน้องยังมีส่วนอะไรอาวรณ์อยู่นั้นยังมีอยู่ในใจในวิญญาณนั้นวิญญาณนั้นต้องเกิดในสมัยพุทธกาลมีเรื่องเล่าไว้ให้ฟังเรื่องหนึ่งน่าคิดมากมีพ่อค้าทางเรือคนหนึ่งเจ้าของเรือโดยสารเขาสำหรับรับจ้างบรรทุกคนโดยสารจากฝั่งทะเลฝั่งหนึ่งไปสู่ฝั่งหนึ่งทางท่าสุปารากะทางอินเดียตอนเหนือทางเมืองปัตตนะเจ้าของเรือนั้นเป็นคนยังหนุ่มแล้วก็มีเมียสาวๆแต่งงานกันใหม่ๆเอาเมียนี่เป็นคนท้ายเป็นคนบริการเรียกว่าเป็นชีฟโฮสเตสเป็นผู้บริการในเรือถ้าอยู่ในเครื่องบินเขาเรียกว่าแอร์โฮสเตสใช่ไหมถ้าอยู่ในรถทัวร์เขาเรียกว่าบัสโฮสเตสอันนี้อยู่ในเรือเป็นผู้บริการในเรือบริการผู้โดยสารเป็นผู้หญิงคนนั้นเขาเรียกว่าชีฟโฮสเตสโบ๊ทโฮสเตสเขาเอาเมียของเขานั่นแหละเป็นผู้บริการเมียเขาเป็นคนสวยมากพูดจาไพเราะทุกคนโดยสารฟังแล้วก็ชื่นใจได้ยินคำพูดเขาหิวน้ำไหมคะหิวข้าวไหมเขาจะพูดจาไพเราะมากคนโดยสารจะชอบโดยสารเรือลำนั้นข้ามทะเลวันหนึ่งเดินทางไปถึงกลางทะเลเรือติดกึกไปไม่ได้เจ้าของคนขับเรือที่เป็นเจ้าของที่เป็นสามีเขาพยายามซ่อมพยายามแก้ไขเปลี่ยนแปลงทำยังไงมันก็ไม่ไปไม่ใช่เรือยนต์นะเรือใบเขาทำยังไงมันก็ไม่ไปมันก็หยุดอยู่กับที่อย่างนั้นแหละไม่ได้ทอดสมอเขาก็พยายามแก้ใบมันยังไงเรือก็ไม่ไปทีนี้คนอินเดียเนี่ยเขาถือกันมานานแล้วคนในเรือมีจำนวนประมาณ800 คนแล้วก็มีคนเฒ่าคนแก่ในนั้นฉลาดขึ้นมาคนหนึ่งเขาเคยเป็นปุโรหิตของพระราชาเขาบอกว่าเรือก็มาดีๆแล้วเรือก็มาจอดกึกเอาสะดุดเอาเฉยๆในน่านน้ำในกลางทะเลมหาสมุทรน่าจะมีคนกาลกิณีอยู่ที่นี่ถ้าคนกาลกิณีเนี่ยมันอาจจะมีมันจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนถ้าอย่างนั้นเรามาจับฉลากกาลกิณีกันเถอะเขาก็นับคนมี800 คนเขียน800ฉลากแล้วก็ม้วนพันเอาใส่ขันให้ทุกคนจับเอาคนละใบเขียนกาลกิณีไว้ใบเดียวไม่ยกเป็นทั้งคนขับเรือเจ้าของเรือและชีฟโฮสเตสทั้งผู้หญิงที่บริการในเรือนั้นปรากฏว่าทุกคนจับฉลากได้หมดทุกคนสุดท้ายคือภรรยาของนายท้าเรือคนนั้นแกก็จับเหมือนกันเพื่อให้เกิดความยุติธรรมเสร็จแล้วก็เอามาคลายออกมาดูแต่ละคนว่างเปล่ากาลกิณีไปตกที่นางคนสวยที่เป็นภรรยานายท้าเรือปุโรหิตขอดูแต่ละคนแต่คนนี้เขาบอกว่าโอ้นี่กาลกิณีอยู่ที่คนนี้ทำให้คนโดยสารทั้งหมดมองหน้ากันทำตาปิบๆสลดใจเป็นไปไม่ได้ทุกคนก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะนางนี้เป็นคนดีมากเป็นคนพูดจาไพเราะเป็นคนสวยเป็นคนมีกิริยาน่ารักที่สุดทำไมจะเรียกว่ากาลกิณีเอาใหม่เขาบอกว่าเอาใหม่ทุกคนในเรือบอกขอร้องพร้อมกันเอาใหม่มาทำใหม่มาม้วนใหม่แล้วก็เอาไปใส่ขันให้มาจับใหม่จับครั้งที่2ให้เมียนายท้าเรือนี่จับคนสุดท้ายเหมือนเก่าก็ไปตกกาลกิณีคนเก่าทุกคนไม่พอใจเลยว่าไม่ยุติธรรมถ้าอย่างนั้นให้เธอจับก่อนเอาไหมเขาบอกว่าถ้าตกกาลกิณีต้องเอาถ่วงน้ำให้หมดคนไหนเป็นกาลกิณีถ่วงน้ำเรือจะเดินไปได้นายปุโรหิตเขาบอกอย่างนั้นก็มาจับอีกครั้งที่3ให้เมียนายท้านี่จับก่อนก็มาคลายดูก็กาลกิณีอีกเหมือนเก่าส่วนที่เหลือไม่ต้องจับ
ทุกคนก็พากันคอมเพลนคือร้องทุกข์บอกไม่เป็นธรรมไม่เป็นธรรมเลย ไม่เป็นธรรมแก่นางเลย ถ้าจะเอานางนี้ไปถ่วงน้ำในทะเลนี่พวกเราจะต้องร้องไห้เสียใจกันใหญ่ทั้งเรือเลยถ้าจากนั้นเอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่ครั้งใหม่ให้นางจับกลางๆให้คนอื่นจับไปเหลือจำนวนกลางๆแล้วจึงให้นางจับแล้วก็เอามาเปิดดูอีกก็กาลกินีอีกอ้าวส่วนที่เหลือก็ไม่ต้องจับเพราะมันมีใบเดียวเขาก็ไม่พอใจทุกคนรักนางมากเพราะนางเป็นคนสวยด้วยเป็นคนดีพูดจาไพเราะมากกิริยาดีบริการคนโดยสารดีมากเขาบอกว่าเอาใหม่เป็นครั้งสุดท้ายดูทีนี้การจับครั้งนี้เขาขอให้นางจับเป็นครั้งสุดท้ายจับไปหมดเหลือใบเดียวให้นางมาจับนางนี่จับเอามาคลายดูปุโรหิตก็มาดูก็กาลกินีก็มาตกที่นางเองเสียงร้องไห้ระงมกันหมดทั้งเรือเพราะเสียใจกับเหตุการณ์นี้นายทหารท้ายเรือก็จำเป็นบอกว่าข้าพเจ้าต้องรับผิดชอบชีวิตท่านทุกๆคนเพราะข้าพเจ้าเป็นเจ้าของเรือภรรยาของข้าพเจ้าคนนี้ข้าพเจ้าก็รักแสนจะรักเหมือนดวงตาเหมือนหัวใจแต่ข้าพเจ้าจะต้องยอมสละนางเพื่อความปลอดภัยของท่านทั้งหลายก็เอานางถ่วงน้ำเอาหม้อใส่ของหนักมัดถ่วงใส่คอนางแล้วก็พากันจับโยนลงน้ำนางก็จมน้ำตายเรือก็ไปได้ไปถึงฝั่งเมืองท่าสุปารกะในขณะที่ไปนั้นมีพระภิกษุไปด้วยองค์หนึ่งพระองค์นั้นไปกราบพระพุทธเจ้าไปเล่าเหตุการณ์ให้ฟังพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าภิกษุเธออย่าได้ประหลาดใจไปเลยนี้แหละคือกฎแห่งกรรมของบุญของบาปมันเป็นอย่างนี้กระแสแห่งวิญญาณของเธอยังไม่ขาดโดยส่วนสองไม่ว่าใครทั้งนั้นก็ย่อมวนเวียนอยู่ในกระแสแห่งวัฏสงสารรับบุญไปด้วยรับบาปไปด้วยที่ทำบุญก็รับบุญที่ทำบาปก็รับบาปทำไมนางจึงเป็นอย่างนั้นนางเป็นคนดีมากเท่าที่เห็นการตายของนางไม่เหมาะสมกับพฤติกรรมที่นางเป็นอยู่เลยพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าจริงชาตินี้เธอเป็นคนดีเธอกระทำคุณงามความดีน่ารักการตายของเธอไม่เหมาะสมกับพฤติกรรมของเธอก็จริงแต่มันเหมาะสมกับวิบากแห่งกรรมที่เธอได้กระทำมามันกลายเป็นกระแสแห่งบาปเป็นยางเป็นเยื่อใยยางแห่งชีวิตของเธอต้องมาประสบพบผ่านอย่างนี้และเป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลายฟังก็ตาตั้งหูผึ่งอยากจะฟังเรื่องจริงๆพันเตภควาข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญบุพกรรมของนางเป็นมาอย่างไรขอพระองค์จงแสดงให้พวกข้าพระองค์ทั้งหลายได้ฟังพระพุทธเจ้าท่านก็เล่าภิกษุทั้งหลายเธอจงตั้งใจฟังให้ดีเราจะกล่าวเมื่อก่อนนางนี้เธอก็เป็นภรรยาของนายเรือคนนี้แหละเมื่อชาติก่อนนู้นต่อมาสามีและเธอก็พากันตายจากกันไปสามีได้ตายไปเกิดเป็นสุนัขเพราะกระแสแห่งวิญญาณไปชื่นชมยินดีความเป็นสุนัขยางใจสิเนหาคือเยื่อใยยางนะมันไปชื่นชมอยู่ที่นั่นพอตายไปแล้วก็ไปเกิดในท้องของนางสุนัขแล้วก็เกิดมาเป็นสุนัขส่วนนางนี่มาเกิดเป็นคนเป็นผู้หญิงเหมือนเก่าแต่ก็ไม่ได้ผัวใหม่สุนัขตัวนี้ก็มาเกิดที่บ้านของภรรยาในชาติก่อนไอ้สุนัขตัวนี้ก็จำชาติได้แต่มันพูดไม่เป็นมีนะคนจำชาติได้บ้านนี้ก็มีบ้านแพทย์นี้ก็มีเดี๋ยวนี้แก่ๆแล้วแกเล่าเป็นลมเป็นทวนมีนี่ลูกชายแกก็อยู่ที่นี่แหละดีไม่ดีนั่งฟังอยู่นี้ก็มีลูกชายแกตายอยู่บ้านโพลงามอำเภออากาศนู่นมาเกิดอยู่ที่บ้านแพทย์นี่พอโตมาหน่อยก็อ้อนพ่อแม่ให้พากลับบ้านเก่า
คิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงเสื้อผ้าคิดถึงที่เขาคาดเอวหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรของผู้หญิงสายแอวโบราณว่าสายแอวเข็มขัดทองหน้าของเพราะว่าเธอตายตอนเป็นสาวเอาเก็บไว้อย่างดีในหีบและมาเกิดที่บ้านแพทย์เนี่ยก็จำได้อ้อนให้พ่อให้แม่พาไปที่บ้านโพลงามนู้นทนไม่ได้ก็พาไปนางก็จำได้หมดทุกอย่างจำหน้าจำตาทุกคนได้เรียกพี่เรียกน้องจำได้จำชื่อได้หมดร้องห่มร้องไห้หากันจนชาตินี้ก็ต้องมาเป็นพี่น้องเป็นเครือญาติกันอีกข้ามภพข้ามชาติอันนี้ก็เหมือนกันสุนัขตัวนี้ก็มาเกิดอยู่ที่บ้านภรรยาที่เกิดเป็นคนเป็นผู้หญิงไปเป็นภรรยาของคนอื่นแต่เธอก็ยังสาวสุนัขตัวนี้มันชอบเจ้าของมันนั่งมองอยู่ทั้งวันถ้าเจ้าของไปไหนมันก็วิ่งตามจะไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายสุนัขตัวนี้จะวิ่งไปก่อนจะไปดักงัวจะไปไล่ต้อนงัวควายแทนเจ้าของนั้นสบายเลยแต่ไม่สบายใจอย่างหนึ่งไปไหนมันวิ่งตามถ้าตนเองทอหูกตำหูกอยู่มันก็นั่งมองเจ้าของมันมาเคล้ามาเคลียที่แข้งที่ขาเหมือนมันมีความสุขมากกระดิกหูกระดิกหางอยู่ใกล้ๆมีความสุขแต่เธอไม่สบายใจเมื่อเธอไปไหนสุนัขตัวนี้ตามไปไม่ว่าจะมีน้ำท่วมน้ำหลากมันก็ว่ายน้ำไปกับเจ้าของมันจะลำบากลำบนจะไปไหนมันก็ตามไปเป็นเหตุให้คนหนุ่มชายหนุ่มทั้งหลายสัปยอกหยอกเอิงเธอพอเห็นหน้าเธอทีก็เห็นสุนัขตัวโปรดมาเป็นตัวสุนัขตัวผู้เขาก็เลยบอกว่าพอเห็นหน้าเมียก็ต้องเห็นหน้าผัวด้วยนะเขาบอกเหมือนปลาสมัยนี้ต้องเรียกว่าเหมือนปลาท้องโกไปด้วยกันแยกจากกันไม่ได้เป็นคู่พวกเราคงจะเคยเห็นปลาท้องโกนะเธอก็เลยไม่สบายใจทำยังไงเนาะหมาตัวนี้มันจะไม่ตามเราหลังจากนั้นมาเมื่ออายเข้าก็ถือไม้ถือค้อนตีมันไม่ให้มันไปด้วยจะไปไหนมันจะเจ็บร้องเองอยู่ตรงนั้นแต่ร้องแล้วก็หนีไปไม่ไกลมองตามเจ้าของอยู่ตรงนั้นแต่พอเจ้าของไปก็วิ่งตามหลังไปตียังไงมันก็ไม่เข็ดมันก็ไม่หลาบเมื่อนานเข้านางคนนี้ก็เลยคิดว่าถ้าเราไม่ฆ่าสุนัขตัวนี้ซะมันคงจะไม่สามารถที่จะติดตามเรามันจะต้องติดตามเราไปตลอดถ้าเราไม่ฆ่ามันซะมันคงจะไม่จบกันถ้าฉะไหนเรามาฆ่าสุนัขตัวนี้ให้มันเสร็จไปเลยให้มันตายจะหาวิธีฆ่าอย่างไรสามีของเธอไปไถนาเธอเอาข้าวไปส่งหาบข้าวไปส่งแล้วก็เอาหม้อดินไปด้วยใส่อาหารแกงร้อนๆหม้อดินก็มัดใส่หม้อใส่คอหม้อกับติบข้าวกับหม้อข้าวหาไปส่งที่นาสุนัขตัวนี้ก็ตามไปเธอก็วางแผนแล้ววันนี้ต้องฆ่ามันให้ได้ฆ่าอย่างไรเวลาไปส่งข้าวสามีแล้วก็กลับบ้านกลับเดินไต่ตามคันแทนามาก็เลยนึกได้จะต้องมัดมันถ่วงน้ำถ้าจะจับมันโยนลงไปในน้ำมันก็ลอยได้มันว่ายน้ำได้มันไม่ตายเธอก็เอามือของเธอนี่กอบโกยเอาดินเหนียวดินเปียกๆดินโคลนใส่ในหม้อให้มันเต็มแล้วก็เอาเชือกผูกคอหม้อก็จุปากเรียกหมามาหมาตัวนั้นมันดีใจมากว่าวันนี้ภรรยาเราใจดีมันก็กระดิกหูกระดิกหางมาเขาเคลียแข้งเคลียขามันก็ร้องคางประจบเจ้าของมันดีใจมันเห็นเจ้าของมันเรียกตั้งแต่เกิดมามีวันนี้แหละที่เธอเรียกเรามามันคิดแต่มันพูดไม่เป็นมันดีใจมันมีความสุขมันเกิดแฮปปี้เนสขึ้นมาเสร็จแล้วเธอก็เอาเชือกผูกคอหม้อที่ใส่ดินเหนียวเต็มแล้วก็ผูกคอสุนัขตัวนั้นดีๆอยู่ริมห้วย
หลังจากนั้นก็กิ้งหม้อลงไปในห้วงแล้วก็จับมันโยนลงไปในน้ำพร้อมหม้อดินหนักๆก็จมลงไปในน้ำก็ทวงสุนัขตัวนั้นมันก็ตะเกียกตะกายมันว่ายน้ำอยู่กลางน้ำว่ายยังไงมันก็ขึ้นไม่ได้เพราะมันหนักหน่วงหม้อดินนั้นก็ทวงคอมันจมลงไปตายอันนี้เป็นกระแสบาปแล้วนะทีนี้เมื่อเธอจะตายจากชาติเป็นมนุษย์วินาทีสุดท้ายที่เธอจะขาดใจเธอระลึกเธอเห็นภาพสุนัขตัวนั้นจมน้ำคนเราจะเป็นทุกคนลูกหลานฟังให้ดีนะก่อนจะตายนี่ก่อนจะตายที่จะคับคาก่อนที่จะสิ้นลมปราณมันจะมีสิ่งที่ปรากฏในมโนภาพ3ประการนิมิตก่อนตาย1ลองเขียนไว้สิ1กรรมนิมิต2กรรมนิมิตตารมณ์อารมณ์แห่งกรรมที่กระทำ3คตินิมิตแปลว่าเครื่องหมายกรรมนิมิตแปลว่าเครื่องหมายแห่งการกระทำที่ตนเองได้กระทำถ้าสมมุติว่าเราทำดีขออภัยจะพูดใกล้ๆก็ได้สมมุติว่าเรากลับไปบ้านนี่ผู้ใดผู้หนึ่งเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอะไรไปก็ตามหรือจะป่วยจะตายก็ตามอาจจะเห็นกรรมนิมิตในมโนภาพเห็นเรามานั่งใส่ชุดขาวนั่งสมาธิฟังเทศน์เห็นพระสงฆ์องค์เจ้าเหลืองอารามไปหมดเห็นหมู่พวกมาเดินจงกรมกันเป็นหมู่ภาพอันนี้ชื่อว่ากรรมนิมิตแห่งการกระทำที่เคยกระทำอารมณ์นี้เป็นอารมณ์สุดท้ายนี่จะต้องไปสู่สุคติและจิตใจก็จะเบิกบานสบายใจพอตายปั๊บก็จะไปสู่สุคติทีนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งกรรมนิมิตตารมณ์อารมณ์แห่งการกระทำกรรมที่ตนเองกระทำสมมุติว่าเราไปฆ่าเขาไปยิงเขาหรือไปนอกอกนอกใจสามีภรรยาอาจจะเห็นภาพอันนั้นถ้าไปฆ่าเขาก็อาจจะเห็นปืนผาหน้าไม้เห็นพวกมีดพาเห็นเครื่องมือสตาร์วุธที่เราเคยไปฆ่าอย่างเราไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเราจะเห็นสิ่งเหล่านี้คือเครื่องมือกระทำกรรมที่เรียกว่ากรรมนิมิตตารมณ์ถ้าเราเคยไปทำบุญไปตักบาตรเราอาจจะเห็นขันข้าวเห็นอาหารที่เราไปใส่บาตรไปถวายพระสิ่งเหล่านี้เรียกว่ากรรมนิมิตตารมณ์อย่างนี้จะเป็นเห็นเครื่องมือที่เรากระทำถ้าเราทำบาปเราก็จะเห็นเครื่องมือที่เราเอาไปใช้ทำบาปอย่างเครื่องดักสัตว์เป็นต้นว่าพวกเครื่องฆ่าปูฆ่าปลาเครื่องมือพวกนี้ที่เราไปฆ่าเราก็จะเห็นอันนี้เรียกว่ากรรมนิมิตตารมณ์ทีนี้คตินิมิตบางทีมันจะเกิดสลับซับซ้อนกันกรรมนิมิตดีแล้วก็กรรมนิมิตตารมณ์ดีแต่คติไม่ดีมันจะสลับกันไปสลับกันมาแต่ตัวสุดท้ายจะเป็นทางให้ไปสู่ชีวิตที่จะไปเกิดจะเห็นตัวสุดท้ายนี่อย่างคตินิมิตถ้าสมมุติว่าเราทำบาปเราจะไปเกิดเป็นสัตว์เราอาจจะเห็นภาพป่าเขาลำเนาไพรอาจจะเห็นทุ่งหญ้าเขียวลักษณะนี้เราจะไปเกิดเป็นสัตตาตินภักขาสัตว์ที่กินหญ้าเป็นอาหารจะไปเห็นทุ่งหญ้าเขียวเห็นภูเขาเห็นป่าโปร่งเห็นกอไผ่เห็นอะไรพวกนี้แสดงว่าเมื่อดับจิตวิญญาณนั้นจะไปเกิดเป็นสัตว์ประเภทกินหญ้าถ้าเห็นภาพมโนภาพในใจเป็นหนองน้ำใหญ่มากเลยมีแต่น้ำเต็มไปหมดแสดงว่าเราจะเกิดเป็นสัตว์ประเภทอยู่ในน้ำเยเตสัตตาอุทกะสมิงชียันติมียันติชายันติย่อมมีเหล่าสัตว์ที่เกิดในน้ำแก่ในน้ำตายในน้ำ
เพราะเขาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเขาทำบาปด้วยกายวาจาใจเพราะเห็นแก่ปากและท้องทำให้เขาไปเกิดเป็นสัตว์ประเภทนี้ถ้าจะไปเกิดเป็นเปรตภาพในคตินิมิตในมโนภาพนี่จะเห็นแกลบเห็นเลือดเห็นหนองจะได้กลิ่นสาบสางจะเห็นมูดคูดอุจจาระในมโนภาพแป๊บเดียวคนอื่นไม่เห็นดอกเราจะเห็นอยู่ในใจเราคือเปรตมีหลายชนิดคูทะขาทาเปรตกินมูดคูดอุจจาระคนอื่นเป็นอาหารและเปรตบางชนิดกินเลือดเป็นอาหารกินน้ำหนองเป็นอาหารบางชนิดกินลูกตนเองเป็นอาหารมีชื่อว่าปุตตะขาทาเปรตกินลูกตนเองเป็นอาหารหิวมาเป็นร้อยปีพันปีมีแต่หิวไม่เคยกินอะไรเลยหิวอยู่ตลอดพอล้มลงจะตายก็เกิดปวดท้องเบ่งออกมาก็ออกลูกก็จะเอาลูกมากินมีเท่าไหร่กินหมดแต่ก็ไม่เคยอิ่มแล้วก็จะหิวโหยต่อไปเปรตประเภทนี้เกิดมาจากบาปกรรมที่ฆ่าลูกในท้องระวังให้ดีนะใครเคยฆ่าลูกในท้องต้องทำบุญมากๆเจริญสมาธิมากๆนี่จะไปเป็นเปรตประเภทนี้ปุตตะขาทาเปรตกินลูกเป็นอาหารไม่เคยอิ่มแค่นี้นี่แหละท่านบอกว่าถ้าเขาจะไปเกิดเป็นเปรตเขาจะเห็นในมโนภาพคตินิมิตจะเห็นน้ำเลือดเห็นน้ำหนองเห็นแกบเห็นทรายบางพวกจะกินแกบกินทรายเพราะบาปกรรมบางอย่างทีนี้ถ้าจะไปเกิดบนสวรรค์จะปรากฏเห็นเวียงวังเห็นวิมานของเทวดาล่องลอยมาในอากาศจะเห็นพวกเทวดาทั้งหลายมารอรับเป็นเพื่อนกันพวกเทพนิกายอันนี้แน่นอนจะต้องไปสวรรค์เมื่อดับจิตเมื่อตายไปแล้วอันนี้เรียกว่าคตินิมิตถ้าจะไปเกิดเป็นอสุรกายก็จะปรากฏเห็นถ้ำเห็นเหวเห็นที่อับที่มืดแล้วล่อตนเองอยู่ในที่มืดอันนั้นคือจะต้องไปเกิดเป็นอสุรกายอสุรกายคือผีประเภทหนึ่งที่กลัวคนอสุระแปลว่าไม่กล้ากายะแปลว่าหมู่เราอสุรกายแปลว่าหมู่เราที่ไม่กล้าขี้ขาดหวาดกลัวเห็นคนเราไปนี่มันกลัวมันหลบมันลี้ซ่อนแต่ถ้าเฮาผัดย่านมันเป็นเปรตประเภทหนึ่งอยู่แต่ท่านเรียกว่าอสุรกายผีขี้ย่านมันเป็นเฮาไปย่านมันได้มันย่านเฮามันกลัวความชั่วที่มันเคยทำกลัวเราจะรู้มันด้วยเป็นเปรตประเภทหนึ่งอยู่แต่ท่านเรียกว่าอสุรกายผีขี้ย่านมันเป็นเฮาไปย่านมันได้มันย่านเฮามันกลัวความชั่วที่มันเคยทำกลัวเราจะรู้มันด้วยอันนี้ถ้าจะไปเกิดเป็นพวกนี้มันจะเห็นภาพอยู่ในใจเป็นถ้ำเป็นเหวจะอยู่ในที่อับมืดลับล่อนั่นแสดงว่าเมื่อตายไปจะไปเกิดเป็นประเภทอสุรกายถ้าจะไปเกิดเป็นมนุษย์เอาฟังมนุษย์จะเป็นอย่างไรชั่วแวบหนึ่งของมโนภาพจะเห็นก้อนเนื้อแดงจะเห็นน้ำหยดใสๆก้อนเนื้อแดงนั้นแสดงว่าจะไปเกิดเป็นมนุษย์เพราะมนุษย์เรานี่จะเริ่มถ้ามีเวลาจะได้อธิบายให้ฟังประวัติการแห่งชีวิตแต่วันนี้เวลาของไม่พอนี่กินเวลาไปแล้วชั่วโมงหนึ่งเป็นว่า3 อันนี้กรรมนิมิตจะเห็นภาพที่ตนเองเคยกระทำอย่างสมมุติว่าถ้าเรากลับไปนี้ถ้าเกิดอุบัติเหตุรถชนกันแม้จะใจขาดด้วยอุบัติเหตุด้วยอุบัติเหตุเนี่ยก็ยังจะเห็นอยู่อันนี้เพราะว่าวิถีแห่งจิตนี้ชวนะจิตที่มันวิ่งไปเนี่ยมันจะเร็วกว่าวัตถุจะเร็วกว่าวัตถุกว่าฟ้าแลบถึง16จะตายอยู่ในน้ำหรือไฟไหม้ตึกก็ยังจะเห็นภาพอันนี้อยู่3 อันนี้อยู่ในมโนภาพคือจะเห็นกรรมนิมิตถ้าทำดีก็จะเห็นภาพตนเองไปทำจะเห็นภาพเรามานั่งสมาธินุ่งขาวห่มขาวเป็นหมู่อยู่จะเห็นภาพครูบาอาจารย์นั่งแสดงธรรมอยู่สภาพเช่นนี้บอกให้รู้เลยว่า
เมื่อสิ้นใจตายไปเราจะต้องไปสู่สุคติอันนี้คือเยื่อใยอย่างสุดท้ายที่เรียกว่าสิเนหานะเยื่อใยอย่างแห่งชีวิตอันนี้เล่าให้ฟังเราอย่าประมาทจะต้องเข้าใจในเรื่องนี้อันนี้คือกระแสแห่งวิญญาณวิญญาณนี่มันเกิดมาหลายภพหลายชาติหลายแสนหลายโกฏกลับมาแล้วเราไม่ใช่เคยเกิดเป็นแต่คนที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เคยเกิดเป็นเทวดามาก็มากเคยเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมาก็มากเคยเกิดเป็นราชินีเป็นพระราชามหากษัตริย์มาก็มากอัฏฐกรรมวิวัตเตนะเพราะเหตุแห่งการหมุนเวียนแห่งกรรมเพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดเข้าใจในเรื่องนี้สามารถจะบวชอยู่ได้นานๆจนตลอดชีวิตเพราะท่านเข้าใจในเรื่องนี้พอสมควรว่าเรานี้ก็คงเกิดมามากหลายภพหลายชาติมาแล้วเกิดเป็นคนก็คงเป็นผู้ชายก็คงเคยมีเมียมาแล้วหลายชาติเป็นผู้หญิงก็คงเคยมีผัวมาแล้วหลายชาติชาตินี้บวชมันสักชาติหนึ่งชาติหน้ามันเกิดมาค่อยมาเอาเมียกันใหม่เอาผัวกันใหม่ว่าอย่างนี้ก็ปงไปได้เรื่อยๆอย่างนี้มันก็พออยู่ไปสรุปลงได้ว่าเรานี่เคยมีผัวเคยมีเมียไม่เคยอิ่มในเรื่องเหล่านี้นี่ให้เราทั้งหลายได้เข้าใจอย่างนี้โลกนี้เป็นแดนอุบัติการแห่งบุญและบาปเป็นสนามทดลองกิเลสและคุณธรรมเป็นสนามแห่งชีวิตที่เกิดมาทำมาหากรรมเป็นสถานที่คนชั่วเกิดมาเตรียมตัวสร้างความดีที่จะไปสู่สวรรค์เป็นสถานที่คนดีที่ประมาทจะมาสุมหัวกันทำความชั่วจะไปตกนรกจะไปสู่อาบายจะไปสู่ทุกขติอีกเพราะฉะนั้นประเสริฐแล้วที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เราสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพของเราให้มันดีขึ้นไปกว่านี้มากๆขึ้นคือพัฒนาเอากระแสของบุญและกระแสของบาปนี่ให้บาปน้อยลงให้บุญมากขึ้นเราก็จะได้วิวัฒนาการให้ชีวิตนี่สูงขึ้นที่เราส่วนมานั้นบอกให้ชัดเจนว่าเหมือนพืชถ้าพืชไม่มียางพืชจะเกิดได้ไหมสมมุติว่าพวกเราเป็นคนอีสานเคยกินอยู่บ่เม็ดมะขามขั่วมะขามเคยกินบ่ถ้าเราคั่วมันสุกแล้วเราเอาเมล็ดมันไปปลูกเอาน้ำมารดมันจะเกิดไหมทำไมมันจึงไม่เกิดมันหมดยางมันตายชั้นใดก็ชั้นนั้นพวกเรายังมียางใจคือยางบุญและยางบาปปุญญสิเนหายางแห่งบุญปาปะสิเนหายางแห่งบาปเมื่อยางแห่งบุญมากขึ้นเราก็จะไปเกิดในภพที่ดีเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่ดีถ้ายางบาปมีเมื่อนางคนนี้แกฆ่าหมาที่เป็นสามีแกแต่ชาติก่อนแกเอาเชือกมัดคอมันทวงน้ำกับหม้อดินมันตายเวลาแกจะสิ้นใจตายพระพุทธเจ้าเล่าว่าภิกษุทั้งหลายเมื่อเธอจะสิ้นใจตายในภพนั้นเธอก็เห็นกรรมนิมิตของเธอวาระจิตสุดท้ายของเธอจริมจิตที่สุดท้ายของเธอไปหน่วงเหนี่ยวเอาไปเห็นกรรมนิมิตอันเป็นเยื่อใยยางของเธอไปเห็นภาพที่เธอฆ่าสุนัขตัวนั้นถ่วงน้ำเมื่อเธอมาเกิดชาตินี้ด้วยความผูกพันเยื่อใยด้วยจิตใจซึ่งกันและกันระหว่างชาติเคยเป็นผัวเป็นเมียกันมาหลายสิบชาติแล้วชาตินี้เธอได้มาเกิดเป็นคนอีกและสุนัขตัวนั้นก็มาเกิดเป็นคนมาเป็นสามีของเธอสาเหตุที่คนเราจะรักกันมันมีอยู่2 อันพอมองเห็นหน้ากันปั๊บก็วาบหวามหัวใจเลยอันนี้มันเป็นเพราะอะไรเสมือนหนึ่งขี้ผึ้งถูกลนไปพอได้มองเห็นหน้าประสบตากันพับเดียวก็วาบหวามเหมือนหัวใจจะแตกสลายเหมือนถูกคมดาบเสียบตรึงไว้ในหัวใจยังไม่ได้เคยพูดกันเลยก็เกิดความรักกันขึ้นมาซะแล้วอันนี้เพราะอะไรพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า2 ประการที่ทำให้คนเรารักกันจะเป็นผัวเป็นเมียกันปุพเพวะสันนิวาเสนะภาษาบาลีนะปุพเพวะสันนิวาเสนะปัจจุปันเนนะหิเตนะวาเอวันตังชยเตเปวัง
อุปลังวะยะโถทะเกหนึ่งเคยอยู่ร่วมกันมาแต่ชาติก่อนปุเพวะสันนิวาเสนะสองปัจจุปันเนนะหิเตนวาในปัจจุบันชาตินี้เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันจนเห็นอกเห็นใจกันขี้ไล่กันเกิดฮักบันมันเห็นใจกันมันซอยมันเหลือกันหลายก็เลยเกิดรักกันขึ้นมาท่านบอกว่าเอวันตังชยเตเปมังเปมังแปลว่าความรักนะเปมะแปลว่าความรักภาษาบาลีเปมะปิยะปิยังเปมังเหล่านี้แปลว่ารักมันมีอยู่สองคำเป็นไวยพจน์แก่กันและกันเป็นซิโนนิมแก่กันและกันปิยังปิยะแปลว่ารักเปมะปิมังอย่างนี้ก็แปลว่ารักเหมือนกันมันใช้ได้สองคำเอวันตังชยเตเปมังอุปลังวะยะโถทะเกนี้แลคือเหตุให้เกิดความรักซึ่งกันและกันเหมือนบัวอาศัยน้ำและโคลนตมจึงเกิดมาได้มันมีเหตุนะหน้าแล้งบัวตายไปเราไปขุดเอาหัวมันมากินหมดมันยังเหลือกิ่งเดียวติ่งเดียวอยู่ในดินแห้งๆพอฝนตกมามีน้ำนิดเดียวบัวก็เกิดใบขึ้นมาทันทีมันอาศัยน้ำอาศัยโคลนก็เกิดขึ้นความรักก็เช่นเดียวกันอาศัยเยื่อใยยางสิเนหาตั้งแต่ชาติก่อนเคยร่วมกันมาสองผัวเมียนี้เคยเป็นผัวเป็นเมียกันมาหลายภพหลายชาติมาชาติหนึ่งพัดพรากจากกันคนหนึ่งเป็นหมาเพราะบาปบางอย่างคนผู้เป็นภรรยาเกิดเป็นมนุษย์เป็นคนสุดท้ายก็ไปฆ่าผัวด้วยกันมัดถ่วงน้ำมาเกิดชาตินี้ก็มารักกันอีกเป็นคนด้วยกันแล้วก็บาปอันนั้นถ่วงเขาจริมะจิตของเขาจิตดวงสุดท้ายที่เขาเห็นกรรมนิมิตก่อนเขาจะตายเขาระลึกเขาเห็นภาพพจน์ที่ชัดเจนเขาเห็นภาพพจน์ที่ชัดเจนว่าเขาผูกคอหมาตัวนั้นถ่วงน้ำแล้วเขาก็ตายไปแล้วมาเกิดเป็นคนสุดท้ายเขาก็มาถูกถ่วงน้ำตายเพราะบาปกรรมอันนั้นอันนี้เห็นจริงๆนะทุกคนจะต้องเห็นเมื่อจะสิ้นใจตายใจเย็นๆสิเห็นอยู่ดอกใจเย็นๆไม่นานเกินรอจะเล่าเรื่องความจริงอันหนึ่งให้ฟังนี่หลวงลุงเนี่ยที่เป็นอัมพาตเนี่ยตายไปครึ่งท่อนครึ่งซีกเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะมีชีวิตอยู่เลยเส้นเลือดแตกในสมองอย่างหนักกำลังแสดงธรรมอยู่หมอเมืองอุดรไม่สามารถทำอะไรให้หมดปัญญาโทรศัพท์ไปปรึกษาอาจารย์ใหญ่อยู่กรุงเทพอาจารย์ที่สอนหมอทั้งประเทศไทยอาจารย์ที่หมอมือหนึ่งชำนาญด้านสมองด้านประสาทคือหมอศิระที่โรงพยาบาลรามคำแหงทางโน้นเขาก็บอกว่าส่งมากรุงเทพมันแตกมากขนาดนั้นส่งมากรุงเทพก็ต้องส่งขึ้นเครื่องบินไปกรุงเทพพอไปถึงกรุงเทพเป็นไงหมอบอกว่าสุดวิสัยหมดปัญญาจะช่วยทำอะไรให้ท่านไม่ได้จะผ่าก็ไม่ได้ปล่อยไว้ก่อนจะฉีดยาสักเข็มก็ไม่ได้ถ้าท่านมีบุญท่านอาจจะไม่ตายเราได้ยินชัดเพราะเราตั้งสติอยู่ในความรู้สึกว่าถ้ามีบุญขอให้ตายไวๆเพราะมันอยู่ลำบากเหลือเกินในคืนนั้นแหละตั้งใจจะตายคิดหาวิธีตายจังไดนอตายแสบๆพระพุทธเจ้าท่านสอนวิธีตายนะท่านบอกว่าหาสกาเลอุปัฏฐิเตเวลาจะตายนี่เป็นเวลาที่ควรจะร่าเริงที่สุดสำหรับพระอริยะเจ้าแต่เราไม่ใช่พระอริยะเจ้าเราเป็นคนธรรมดาเนี่ยทำไมมันจะร่าเริงไปว่าม่วนย่ำตายในมวนย่ำมวนผลบาพระอริยเจ้าย่ำมวนย่ำสิได้ปงหาบมันหนักชีวิตนี้มันหนักนะมันเป็น burden of life very heavy มันเป็นภาระที่หนักหน่วงที่สุดของชีวิตนี่มันทุกข์ท่านตายแล้วพระอรหันต์พระอริยเจ้าท่านบอกท่านตายแล้วท่านปงภาระท่านวางหาบท่านจะไม่ได้มาเกิดมาตายอีกท่านร่าเริงหาสกาเรอุปัฏฐิเตหาสะแปลว่าร่าเริงบ้านเฮาแปลว่ามวลกาเลแปลว่าในย่ามมวลหาสกาเลอุปัฏฐิเตย่ามมวลเกิดมาแล้วบัดนี้เกิดย่ามมวลแต่เราเด้บัดนี้เฮาบ่เป็นพระอริยเจ้าเราเป็นพระธรรมดาทำยังไงเนาะเราจะตายได้ง่ายๆหาวิธีตายก็
ก็คิดถึงพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างไรท่านบอกว่าอเพทกาโยกายของเธอก็ยังไม่แตกนิโรธสัญญาเธอจงทำสัญญาให้มันดับไปเวทนาสีติระหิงสุสัพพาเวทนาทั้งหลายก็จะเย็นคือเวทนานั้นจะไม่ปรุงให้เป็นตัณหาต่อไปมันจะเย็นถ้าเธอดับสัญญาได้นามสัญญารูปสัญญาสุดท้ายสัพพสังขาบูปะสังขารานสังขารทั้งหลายก็จะเข้าไปสงบระงับกายสังขารจิตสังขารสุดท้ายก็มาสรุปที่วิญญาณวิญญาณังอัตถังขมาขมาวิญญาณของเธอก็จะอัสดงจะไม่ตั้งอยู่ในโลกนี้ไม่ตั้งอยู่ในโลกไหนเหมือนพระอาทิตย์ตกดินคือไม่ไปเกิดเป็นมนุษย์ไม่ไปเกิดเป็นเทวดาไม่ไปตกนรกไม่ไปขึ้นสวรรค์ไม่ไปสู่พรหมโลกจะหลุดออกไปจากวันวงของวัฏฏะคือเรียกว่านิพพานนั่นแหละนี่คือวิธีตายถ้าจะตายถ้าทำได้อย่างนี้ก็หลุดไปเลยหลุดจากวนวงจรของชีวิตของวัฏฏะลุงก็พยายามเข้าสมาธิแบบอนิมิตตะเจโตสมาธิคือไม่ถืออะไรเป็นเครื่องหมายไม่ถืออะไรเป็นสัญญาเป็นความสำคัญมั่นหมายลองดูที่เผื่อมันเป็นไปได้ก่อนจะตายชั่ววินาทีเนี่ยมันวับไปมันดับไปเลยพอมันดับไปมันไม่ตายจริงนะมันก็มาเลยเห็นเลยเนี่ยเห็นขาวๆอย่างนี้เนี่ยมาเต็มไปหมดเลยเต็มโรงพยาบาลที่เราอยู่นะมีแต่ผู้หญิงไม่มีผู้ชายแล้วก็มากราบลุงก็เลยถามอยู่ในจิตนั่นนะถามว่าพากันมาจากไหนมากมายกายกองที่สุดโรงพยาบาลแน่นไปหมดตามซอกตามแทรกแกไปอยู่ตามบานประตูที่พับจะไปเกะกะคนอื่นหมดเขาบอกว่าเขามาจากสวรรค์เขาบอกว่ามาจากสวรรค์ลุงก็บอกว่าถ้ามาจากสวรรค์ก็เป็นเทวดาสิเขาบอกว่าจริงสิพวกฉันเป็นเทวดาพากันมาทำไมมากมายถามเขาบอกว่าข้างบนให้มารับพระอาจารย์กลับคืนไปเอ้าเราถามว่าไปไหนไปสวรรค์เขาบอกว่าไปสวรรค์ก็เลยถามเขาต่อไปว่าไปสวรรค์แล้วมันไม่ตายหรือเขาบอกว่าตายสวรรค์ก็ตายถ้าไม่ตายจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์มาสร้างบุญญาบารมีอีกหรือไปสวรรค์ก็ตายลุงไม่เคยปรารถนาที่จะไปเกิดเป็นเทวดาที่ไหนตั้งแต่บวชมา16 ปีทำความเพียรเจริญสมาธิภาวนาไม่ปรารถนาจะไปเกิดเป็นเทวดาที่ไหนไม่อยากไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นอะไรทั้งนั้นอยากแต่ไม่เกิดอยากแต่ไม่เกิดมีความอยากคืออยากไม่เกิดคือเกิดมาแล้วมันก็ทุกข์มันก็เจ็บก็ไข้มันก็เป็นอัมพาตอย่างนี้ถ้าจะเกิดมาอีกก็ไม่อยากเกิดพอถามเขาบอกว่าไปสวรรค์ก็ตายเหมือนกันตายแล้วจึงจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์มาสร้างคุณงามความดีก็เลยบอกเขาพากันกลับไปไม่ไปดอกว่าเป็นภาษาลาวว่าขี้ข้านตายหลายเถื่ออยากตายเถื่อเดียวอยู่นี่หามันแล้วเนี่ยบ่อยากไปตายอีกบ่ไปดอกไปพากันเมื่อพอพูดจบก็เห็นผู้ชายมาคนเดียวส่วนมากที่มานั้นมีแต่ผู้หญิงผู้ชายมาก็มาว่าผู้หญิงมาชี้หน้าว่าพวกเธอทำไมมาน้อยๆบอกมามากๆทำไมมาเพียงเท่านี้พวกผู้หญิงก็พร้อมกันตอบอย่าว่าแต่มามากๆเลยมาหมดสวรรค์ท่านก็ไม่ไปท่านด่าด้วยซ้ำไปท่านบอกไม่อยากตายหลายหนฝ่ายชายก็มากราบว่าท่านอาจารย์นิมนต์เถิดพวกกับผมพากันมารับแห่ท่านอาจารย์กลับไปบอกไม่ไปไม่อยากตายหลายหนตายทีเดียวพอจบไม่อยากไปเกิดไปตายอีกหลายหนเป็นเทวดาก็ไม่ปรารถนาสวรรค์ชั้นไหนชั้นบวชมาประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่ปรารถนาจะไปเป็นเทวดาที่ไหนสวรรค์ชั้นไหนพอพูดจบเขาก็กราบลากลับเวลากลับไปยังได้ยินเสียงสั่งกันอยู่ข้างบนสั่งกันว่าอย่างไรแต่นี้ต่อไปต้องลงมาเฝ้าท่านเวลากลางคืนให้พากันลงมาคืนละ3 นางนะพอตะวันตกดินแล้วให้พากันลงมา3 นาง
แล้วพวกผู้หญิงทั้งหลายเขาก็พูดอีกกลางวันไม่ให้มาหรือเขาบอกกลางวันไม่ต้องมามนุษย์จะดูท่านเลยเองมนุษย์จะดูแลท่านเองเราก็มาคิดต่อไปทำไมต้องให้แต่นางมานายไม่มีหรือทำไมต้องให้แต่ผู้หญิงมาเราเป็นพระเนี่ยน่าจะให้พวกผู้ชายมาเฝ้าเรานึกในใจเช้ามานางพยาบาลขาวๆใส่หมวกแผ่มาแต่เด็กๆอันนี้บ่เบื่อคือเราสามนางว่าอันนี้ทุกวันแต่ละวันก็เห็นแต่นางพยาบาลอันนี้คืออาจจะเป็นคตินิมิตแต่เราไม่ยอมเราก็เลยไม่ตายเราไม่ไปเราไม่อยากตายไม่อยากเกิดหลายหนอันนี้จะต้องเห็นแน่นอนลูกหลานทั้งหลายใจเย็นๆไม่นานเกินรอเห็นแน่ๆนี่บ้านกุจิอยู่ตรงนี้วันหนึ่งนั่งสมาธิกันเป็นหมู่ๆอยู่ตรงนี้พระเนรแล้วก็มีรถคันหนึ่งมาจอดปั๊บโยมมากลุ่มหนึ่งมากราบแล้วว่ายังไงมาขอไก่แจ้ว่าอย่างนี้มาขอไก่แจ้ถามว่าขอไปทำไมมีโยมคนหนึ่งแก่แล้วแกเป็นคนแก่อายุ70 กว่าปีแกป่วยมานานแกอยากจะได้ยินเสียงไก่แจ้ขันไก่ป่าขันเพราะไก่ที่นี่มันเป็นไก่ป่าแกอยากได้ยินแต่เสียงไก่ป่าขันแกจะได้ยินเสียงหมาเห่าแต่หมานั้นมันมีอยู่ในบ้านมันก็เห่าอยู่แต่แกอยากได้ยินเสียงกับไก่ป่าขันแกก็บอกลูกบอกหลานไปขอไก่ป่ากับอาจารย์สมภพมาขังมาให้มันขันให้กูฟังหน่อยกูจะสบายใจนี่แสดงว่ากรรมารมณ์นิมิตมาแสดงให้แกเห็นถ้าแกตายปั๊บแกจะไปเกิดเป็นไก่ป่าไม่ใช่อะไรหรอกแกเป็นคนชอบต่อไก่บาปพวกนี้มันจะปรากฏถ้าไม่เห็นภาพที่ตนเองกระทำมันก็จะปรากฏอีกอันหนึ่งคือเครื่องมือที่กระทำที่เรียกว่ากรรมนิมิตตารมณ์เมื่อนางคนนี้แหละแกก็เลยตายมาเกิดเป็นมนุษย์สุดท้ายกรรมอันนั้นก็ตามมาต้องมาตายอันนี้คือเยื่อใยยางแห่งชีวิตยาวนะวันนี้พูดไปยาวแล้วเอาละมาถึงกำไรทำอย่างไรเราจะได้กำไรเมื่อเกิดมาแล้วเปิดหนังสืออีกที่เราสวดมานั่นสัทธายะสีเลนะจโยปวัตติปัญญายะจาเคนะสุเตนะจูพยังโซสัพปุริโซตาทิโซสัพปุริโซวิจักขโนผู้ใดเจริญด้วยศีลและมีศรัทธาสดับศึกษาเป็นผู้มีปัญญาสดับศึกษาในการเสียสละโสตาทิโสสัพพุริโสวิจักขโนบุคคลผู้เป็นสัตตบุรุษผู้เฉียบแหลมเช่นนั้นอาทิยติสารมิเทวะอัตโนเขาย่อมเป็นผู้ถือเอาประโยชน์แห่งตนในโลกนี้ไว้ได้โดยแท้อันนี้คือกำลังและกำไรแห่งชีวิตมีอยู่5 ประการศรัทธาศีลจาคะสุตะปัญญาภาษาบาลีเรียกธรรมอันนี้ว่าอริยวัตถิธรรมอริยะแปลว่าประเสริฐวัตถิแปลว่าเจริญแปลว่ากำไรก็ได้กำไรอันจะนำชีวิตไปสู่ความเป็นคนประเสริฐเป็นอริยชนอริยะเจ้าเราจะต้องมีศรัทธาซะก่อนศรัทธานี่เราแปลว่าความเชื่อจริงๆแล้วมันก็ไม่ถูกเต็ม100%ศรัทธาในทางพุทธศาสนานี้ถ้าจะแปลเป็นภาษาอังกฤษเขาจะแปลคำว่า confidence แปลว่ามั่นใจในพฤติกรรมที่ตนเองกระทำมั่นใจในความดีที่กระทำมั่นใจว่าไม่ได้ทำชั่วมั่นใจจนว่าแม้ฉันจะตายวันนี้ฉันมั่นใจที่จะไปพบยมบาลอยู่ที่โลกไหนก็ได้มั่นใจว่าไม่มียมบาลตัวไหนตนไหนจะเอาเราไปโยนลงนรกได้มั่นใจในพฤติกรรมที่ได้กระทำมาเราเคยเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่เคยเป็นเมียเป็นผัวที่ดีของกันและกันเคยซื่อสัตย์ไม่ได้เคยทำบาปทำชั่วอะไรมามากมั่นใจในพฤติกรรมขนาดนี้อย่างนี้จึงชื่อว่าศรัทธาในทางพุทธศาสนาเราตรวจดูในใจเราได้
ตายไปนี่สิตกนรกบ่สามารถตรวจดูใจตัวเองได้วันเราเคยทำอะไรทำบาปทำชั่วมาทำดีทำบุญทำกุศลมา คนอื่นไม่รู้เราก็รู้คนเดียว เราสามารถจะโกหกใครก็ได้แต่ไม่สามารถโกหกตัวเราเองได้คนโบราณเคยเล่าเคยสอนเขียนไว้ในคัมภีร์ไบลานเมื่อคนเราตายไปฟังให้ดีนะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้เพราะเรายังไม่เคยตายถ้าจะเชื่อก็นู่นแหละหลังจากตายไปแล้วอาจจะเชื่อก็ได้เดี๋ยวนี้ยังไม่เชื่อก็ได้เมื่อคนเราตายไปคนโบราณเรียกว่าพญายมพิบาลว่าซั่นแต่จริงๆไม่ใช่ชื่อว่ายมพิบาลดอกยมพบาลพระยายมพบาลมันมีอยู่2 บาลหนึ่งชื่อว่านิรยบาลนิรยบาลแปลว่าผู้รักษานรกบาลเนี่ยแปลว่ารักษารัฐบาลภาษาบาลีนะไม่ใช่ภาษาไทยนะเราใช้ภาษาบาลีกันจนคุ้นเคยทุกวันนี้เราเข้าใจเป็นภาษาไทยเลยรัฐแปลว่าแว่นแคว้นแปลว่าประเทศบาลเนี่ยมาจากคำว่าปาละปาโลแปลว่าผู้รักษาอภิบาลคุ้มครองแว่นแคว้นประเทศชาตินั่นแหละคือรัฐบาลส่วนนิรยบาลผู้รักษานรกภาษาอังกฤษเขาแปลว่าเฮนคิปเปอร์ The Hen Keeper มี2 บาลก่อนที่เราจะตายนี่บาลหนึ่งจะมาเอานิรยบาลจะมาเอาซะก่อนไม่เชื่อไปถามดูบ้านนาแสงก็ได้ในนี้มีคนบ้านนาแสงไหมบ้านนาแสงมีคนหนึ่งตายไปแล้วเดี๋ยวนี้ชื่อว่าวันหรือชื่อว่าอะไรนี่แหละแต่ก่อนเขาตายแล้วเขาฟื้นมาเขาเห็นคนใส่ชุดแดงๆสีส้มๆพากันแห่ใส่ชฎามาฟ้อนมาลำมาหาเขาก็เลยไปกับคนนั้นสนุกสนานไพเราะที่สุดม้วนเขาไปฟ้อนไปล่ำน้ำเขาไปน้ำเขาแล้วทีนี้เมียกัดหัวแม่ตีนกัดหัวในโปรตีนเราก็ไปเป็นไหลกัดจนหัวแม่ตีนเกือบจะขาดจึงฟื้นมาก็มาเล่าเป็นคุ้งเป็นแควว่าไอ้คนใส่สีส้มนั่นมันมากันเป็นกลุ่มๆแต่ในคัมภีร์ก็บอกเหมือนกันว่าคนที่ใส่ชุดสีส้มนี่คืออำมาตย์สิริคุตของอำมาตย์พญายมจะมาเอาคนเมื่อจะตายมาเอาคนนี้ไปแล้วก็เพลินไปกับเขาเมียแกกัดหัวแม่ติงแกก็ฟื้นมาแต่ปีนี้ไปอีกไม่ฟื้นเลยไปอย่างเก่าไปบางเดือนเมื่อกี้นี่มันจะมีตัวมาเอานะอันนี้เชื่อไว้จะเป็นเรื่องดีศรัทธากำไรฟังไว้นะจำไว้ในหนังสือจดไว้ก็ได้1ศรัทธาความเชื่อ2ศีลควบคุมพฤติกรรมตนเองให้ดีงามไม่ก่อกรรมทำเข็ญไอ้เรื่องพฤติกรรมที่เราพูดมาตั้งแต่วันแรกนั่นแหละจริยธรรมจริงๆนั่นคือการพัฒนาพฤติกรรมจิตใจและปัญญาศีลนี่เป็นตัวควบคุมพฤติกรรมทางกายทางวาจาศีล5ตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่5นั้นเป็นการควบคุมพฤติกรรมการพูดการกระทำการคิดตัวที่5เนี่ยควบคุมพฤติกรรมทางจิตเมาเหล้าแล้วกินยาบ้าเมาไปแล้วมันจะไม่มีสติสัมปชัญญะมันจะประทุษร้ายพฤติกรรมทางจิตตนเอง2ศีล3จาคะแปลว่าปลดปล่อยจิตใจจากอารมณ์ชั่วจาคะแปลว่าสลัดออกสลัดทิ้งซึ่งความชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวงในจิตในใจอารมณ์ที่ไม่ดีก็สลัดออกปลดปล่อยตนเองจากอารมณ์ที่มันไม่ดีคิดชั่วๆก็ปลดปล่อยตนเองจากอารมณ์นั้น4สุตะแปลว่าฟังแปลว่าสดับศึกษาฟังไว้ไม่เชื่อก็ได้
ฟังไปฟังมาฟังบ่อยๆแล้วจะได้ความรู้จะได้ความเข้าใจตัวนี้จะเป็นปุ๋ยจะเป็นปุ๋ยให้ศรัทธาเพิ่มขึ้นจะเป็นปุ๋ยให้ศีลเพิ่มขึ้นจะเป็นปุ๋ยให้จาคะเข้มแข็งขึ้นตัวสุดท้ายปัญญา5 อันรู้เท่าทันใจรู้เท่าทันอารมณ์รู้เท่าทันความเป็นจริงของโลกของชีวิตของสังคมสภาพไม่คงที่ไม่คงตัวไม่คงทนอยู่อย่างนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปได้เรารู้เท่าทันมันได้มาก็ไม่ได้ดีใจเสียไปก็ไม่โศกเศร้าไม่หัวเราะไม่ร้องไห้ไม่หลงไปตีราคาโลกไม่หลงไปสยบจอมกับราคาของโลกจนตนเองจมอยู่ในกองทุกข์ที่เรียกว่าได้มาเนี่ยก็ไม่หลงไปดีใจกับมันเสียไปก็ไม่หลงไปโศกเศร้ากับมันอันนี้มันจะเกิดมาจากปัญญารู้ทันและจะเกิดจาคะจาคะแปลว่าสลัดออกไปได้ปลดปล่อยจิตใจจากอารมณ์ที่โศกเศร้าไปได้ปลดปล่อยจิตใจจากอารมณ์ชั่วร้ายไปได้มันเกื้อกูลกันทำ5 ประการนี้ตัวสำคัญคือตัวสุตตะตัวฟังตัวได้ยินได้ฟังบ่อยๆฟังแล้วจะเพิ่มศรัทธาฟังแล้วจะเพิ่มศีลฟังแล้วจะเพิ่มจาคะฟังแล้วจะเพิ่มปัญญาพูดง่ายๆตัวสุตตะนี้จะเป็นปุ๋ยให้4 ข้อนั้นเจริญขึ้นเมื่อ4 ข้อเจริญเต็มที่เข้มแข็งแล้วสุตตะไม่ต้องมีก็ได้ตัดออกไปก็จะเหลือ4 อันเหลือ4 อันเรียกว่าโสตปัฏฐังคะองค์คุณผู้เข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมกระแสแห่งพระนิพพานเมื่อมี4 ตัวนี้หมดโอกาสจะตกนรกหมดโอกาสจะไปเป็นเปรตหมดโอกาสจะไปเป็นอสุรกายหมดโอกาสที่จะไปเป็นสัตว์เดรัจฉานอวินิปาตธัมโมไม่มีโอกาสที่จะตกต่ำในชาติหน้าชาติไหนนิยโตเที่ยงแท้สัมโพธิปรายโนเที่ยงแท้ที่จะบรรลุธรรมที่จะพ้นไปจากทุกข์ในเบื้องหน้าไม่กลับมาตกทุกข์อีกไม่เกิดมาในอบายภูมิอีกตัวนี้เราปิดประตูอบายได้เลยเปิดประตูสู่สวงสวรรค์สู่สุคติคือมีธรรม5 ประการนี้ได้กำไรอย่างมหาศาลเป็นกำไรแห่งชีวิตนำไปสู่ความอุ่นใจความเบาใจเอาแต่ศรัทธาตัวเดียวนี่ก็น่าจะพอเชื่อว่าบาปมีเชื่อว่าบุญมีเชื่อว่านรกมีเชื่อว่าสวรรค์มีเชื่อว่าชาติก่อนมีเชื่อว่าชาติหน้ามีเดี๋ยวนี้การศึกษาสมัยใหม่พวกเรากำลังลุ่มหลงเทคโนโลยีลุ่มหลงวิทยาศาสตร์เรากำลังงมงายอยู่กับวิทยาศาสตร์เรากำลังเมาวิทยาศาสตร์จนไม่เชื่อว่าชาติหน้ามีไม่เชื่อว่าชาติก่อนมีมันเป็นไปทั่วโลกเมื่อวิทยาศาสตร์เจริญขึ้นศาสนาที่มีพระเจ้าเอาศาสนาคริสต์เป็นตัวอย่างหลวงลุงนี่เคยเป็นคนศาสนาคริสต์นะเปลี่ยนจากคริสต์จึงมาศึกษาพระไตรปิฎกจึงได้มาบวชถ้าไม่มาบวชป่านนี้เป็นบาทหลวงไปแล้วโชคดีได้กลับมาพบพระพุทธศาสนาใหม่ได้มาอ่านพระไตรปิฎกแล้วก็เกิดความเลื่อมใสได้มาบวชในทางศาสนาคริสต์เขาก็มีสวรรค์มีนรกเหมือนกันเมื่อคนตายเขาบอกว่าจะมีวันหนึ่งวันสุดท้ายวันที่โลกแตกอันนี้เป็นคติของศาสนาคริสต์นะเขาเรียกว่าวันดูมออฟเดย์วันพิพากษาคนบาปพระเจ้าก็จะพิพากษาเขาเรียกว่าวันดูมออฟเดย์วันพิพากษาคนบาปพระเจ้าก็จะพิพากษาไปนรกคนดีพระเจ้าก็จะพิพากษานำเข้าไปสู่อาณาจักรแห่งพระเจ้า The Kingdom of God คือจะไปสู่อาณาจักรของพระเจ้าแต่ทุกวันนี้วิทยาศาสตร์มันเจริญขึ้นสร้างเครื่องบินสร้างขีปนาวุธสร้างยานอวกาศไปทั่วโลกไปรอบโลกไปสู่นอกโลกไปสู่ดาวดวงอื่นก็ไปความรู้ทางวิทยาศาสตร์นี้ทำให้เขาเมา
เมาแล้วเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้ในประเทศฝรั่งที่เจริญเขาไม่เชื่อศาสนาซะแล้ว not necessary to have any religion ไม่จำเป็นที่เราจะต้องมีศาสนาใดๆเขาบอกว่า we are stand on one leg เรายืนอยู่บนขาของเราพระเจ้าที่ไหนจะมาช่วยเราเขาบอกเมื่อเขาอยากจะทำบาปทำชั่วเขาก็ทำถ้าเราไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมีไม่เชื่อว่าชาติหน้ามีไม่เชื่อว่าชาติก่อนมีเราจะทำบาปได้ทุกเวลาถ้ามีโอกาสวิสัทธปรโลโกผู้มีโลกหน้าผู้มีชาติหน้าอันสลัดทิ้งเสียแล้วคือไม่เชื่อว่ามีโลกหน้าวิตินนะปรโลโกผู้ก้าวล่วงความเชื่อว่าโลกหน้ามีเสียแล้ววิสัทธสมาจาโรเขาจะปล่อยมารยาทเขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำเพราะเขาไม่เชื่อว่าชาติหน้ามีเขาไม่รับผิดชอบไปถึงชาติหน้าเขาไม่เชื่อว่าชาติก่อนมีเขาไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมีเขาไม่เชื่อว่านรกมีสวรรค์มีเขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำภาษาบาลีเรียกว่าวิสัทธสมาจาโรเขาจะปล่อยมารยาทตามใจเขาเขาไม่รับผิดเขาจะรับแต่ชอบอันนั้นถ้าชอบใจเขาจะทำคนอื่นจะเดือดร้อนก็ตามขอให้เขาได้ทำดังใจเขาจะนอกอกนอกใจสามีภรรยาได้ทุกเมื่อเพราะเขาไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้เขาจะไม่เชื่อบุญคุณพ่อแม่ก็ได้เขาจะทรยศต่อพ่อต่อแม่ต่อครูบาอาจารย์ได้ทุกเมื่อสุดท้ายท่านสรุปว่านัตถิปาปังอาการิยังเขาจะไม่ทำบาปเขาจะไม่ทำชั่วไม่มีถ้าเขาไม่เชื่อว่าชาติหน้ามีเขาจะปล่อยมารยาททำไปตามใจเขาคนเช่นนั้นจะไม่ทำชั่วไม่มีนัตถิเนี่ยแปลว่าไม่มีนะภาษาบาลีใกล้เคียงกันมากกับภาษาอังกฤษที่พวกเราเรียนมาภาษาอังกฤษว่า nothing ใช่ไหม nothing new under the sun ไม่มีอะไรใหม่ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ภาษาบาลีว่านัตถิภาษาอังกฤษว่า nothing มันจึงง่ายๆถ้าใครเก่งๆบาลีหน่อยก็เรียนอังกฤษง่ายถ้าใครเก่งภาษาอังกฤษมีพื้นฐานหน่อยก็ไปเรียนบาลีก็เข้าใจง่ายขึ้นมันใกล้ๆกันอยู่ภาษานี้เขาเรียกว่า อินโดยูโรเขาบอกอินโดยูโรอินเดียยุโรปภาษาอังกฤษบาลีนี่มันจะใกล้ๆกันใกล้เคียงกันนัตถิปาปังอาการิยังเขาจะไม่ทำบาปไม่ทำชั่วไม่มีถ้าเขาไม่เชื่อว่าชาติหน้ามีชาติก่อนมีหลังจากนั้นเมื่อเขาตายกายัสสะเพธัมปรมมรณาทุกขติงโลกังอุปชติเมื่อแตกกายทำลายขันธ์ตายไปแล้วเขาก็จะมุ่งหน้าไปสู่นรกสู่ทุกขติคนพวกนี้ขาดทุนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ถ้าเราเชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาติก่อนมีชาติหน้ามีลูกหลานอาจจะไม่เชื่อในใจก็ได้เพราะกำลังเมาทางวิทยาศาสตร์เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเมื่อวานมีไหมตอบที่เมื่อวานมีไหมพรุ่งนี้เราจะมีไหมแสดงว่าโง่ที่สุดที่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ไม่รู้คนอย่างนี้ก็ยังมีอยู่เนาะมีฝรั่งมาถามหลวงลุงอยู่ที่นี่เขาบอกว่าเขาไม่จำเป็นที่จะต้องมีศาสนาใดๆเพราะเขาไม่เชื่อว่าตายแล้วจะต้องเกิดอีกก็เลยถามเขาว่าคุณคิดอย่างไรที่เชื่อว่าตายแล้วจะไม่ต้องเกิดชาติหน้าไม่มีเขาบอกว่าไม่เห็นไอ้สิ่งที่ไม่เห็นนี่จะมาตัดสินเอาเองว่าไม่มีมันจะถูกหรือเหมือนคนตาบอดมาแต่เกิดเขาไม่เคยเห็นดวงอาทิตย์นี่ตาบอดไม่เคยเห็นดวงตะวันจันทราแต่ตาดีเห็นถ้าตาดีบอกโน่นเห็นไหมดวงอาทิตย์ไอ้ตาบอกมันไม่เห็นมันจะบอกว่าตาดีนี่เป็นบ้าเจ้าสิว่ามันมาแต่สายดวงอาทิตย์ขอยบ่เคยเห็นแต่เถื่อมันบ่มีดอกจะเอาความไม่เห็นมาตัดสินคำว่ามีหรือไม่มีไม่ได้สิ่งที่เราไม่เห็นมันอาจจะมีและมันมีที่เราไม่เห็น
เหมือนกับพรุ่งนี้ลุงก็เลยถามฝรั่งว่า tomorrow have or no have ไอ้เจ้าฝรั่งเขาแล้วเขาบอกว่า have เขาบอกว่ามีเขาว่า yesterday have or no have เมื่อวานเดย์มีบอกมีมันว่าอยู่เดย์มันก็ว่ามีมันว่า have แล้วก็เลยถามว่าแล้วเห็นได้อย่างไรพรุ่งนี้เห็นพรุ่งนี้หรือยังไม่เห็นแล้วเมื่อวานแล้วเอาคืนมาดูได้ไหมไม่ได้เขาบอกแต่มีแน่ๆผมก็เคยผ่านมาแล้วเมื่อวานไหนล่ะพรุ่งนี้อยู่ไหนยังไม่มาถึงเขาบอกยังไม่มาถึงเมื่อมันยังไม่มาถึงเรายังไม่เคยเห็นแล้วเราจะบอกว่ามันมีได้อย่างไรฝรั่งคนนั้นแกก็ฉลาดหน่อยก็เป็นคนหนุ่มอยู่อายุ24 ปีหนึ่งเขาบอกว่าพรุ่งนี้วันนี้แหละครับคือพรุ่งนี้ของเมื่อวานเขาบอกเพราะฉะนั้นวันนี้จึงมีวันนี้คือพรุ่งนี้ของเมื่อวานก็ว่าอย่างนี้เมื่อวานก็คือพรุ่งนี้ของวันซืนเพราะฉะนั้นวันนี้เราเปรียบใกล้ๆก็แล้วกันวันนี้ระยะสั้นคือชาตินี้เมื่อวานก็คือชาติก่อนพรุ่งนี้สั้นๆก็คือชาติหน้าเรายังไม่เคยเห็นหน้าพรุ่งนี้เลยแต่แน่นอนพรุ่งนี้มีพรุ่งนี้ก็ยังคืนว่าสิเมื่อบ้านอยู่หันมื้ออื่นเมื่อมื้อนี้ซะเป็นหยังสนะคันมื้ออื่นบ่มีพรุ่งนี้ก็มีพรุ่งนี้เหมือนชาติหน้าเรามองช่วงสั้นๆแต่ช่วงยาวมันยาวเกินไปมันจำไม่ได้ดอกมันเป็นประสบการณ์ของชีวิตความตายกับความเกิดเรื่องการเกิดการตายมันเป็นประสบการณ์เป็นปรากฏการณ์ของชีวิตจะต้องรู้ด้วยชีวิตมันเป็นปรากฏการณ์ของจิตจะต้องรู้ด้วยจิตสิ่งที่จะต้องเห็นจะต้องดูด้วยตาเอาหูสัก10,000หูไปดูก็ไม่เห็นสิ่งที่จะได้ยินจะต้องฟังด้วยหูเอาตาสัก10,000ตาไปฟังก็บ่ได้ยินเสียงงั้นสิ่งที่จะรู้จักหวานหรือขมจะต้องรู้ด้วยลิ้นเอาดังไปดมกับหูจักว่ามันหวานหรือมันขมเอามือดังกับหูจักจะเหม็นหรือจะหอมเอาหูไปดมกับหูอันนี้เครื่องมือคนละอันการเกิดการตายนี่เป็นความลับของชีวิตแต่เป็นปรากฏการณ์ของจิตเป็นประสบการณ์ของจิตที่มันเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเป็นประสบการณ์ของมันไม่ได้ไปไหนดอกมันยังอยู่แต่ถ้าเราอยากรู้เราก็สามารถจะพิสูจน์ได้พิสูจน์ด้วยอะไรปรากฏการณ์แห่งชีวิตประสบการณ์ของจิตก็ต้องพิสูจน์ด้วยจิตพิสูจน์ด้วยชีวิตว่าไม่สิมีบ่ศาสนาก็ลองผูกคอตายเบิ่งอันนี้พิสูจน์ด้วยชีวิตถ้าจะพิสูจน์ด้วยจิตต้องมานั่งสมาธิฝึกสมาธินานๆจิตของเรานี่มันไม่ได้ลืมอะไรนะมันเก็บไว้ยิ่งกว่าคอมพิวเตอร์เหมือนกับน้ำในสระนี่น้ำในสระนี่หน้าน้ำนี่ผิวน้ำนี่มันเป็นจิตปัจจุบันเปรียบเหมือนจิตปัจจุบันภาษาพระท่านเรียกว่าวิถีจิตภาษาจิตวิทยาเขาใช้คำว่า consciousness คือความรู้สึกอยู่ในปัจจุบันแต่ใต้น้ำลงไปยังมีน้ำอีกมากมายน้ำใต้น้ำนั้นคือภวังคจิตคือ state of subconscious mind ทุกสิ่งทุกอย่างที่โยนลงไปในสระนี้มันจะไม่ไปไหนมันจะจมลงไปใต้น้ำเนี่ยแต่ถ้าน้ำนี่มันขุ่นเรามองไม่เห็นถ้าน้ำใสเจ้าเรามองลงไปเราจะเห็นทันทีเลยจะมีคกกระบากสากกระเบือมีอะไรโยนลงไปนั้นมันก็จะเห็นอยู่ในนั้นมันจะไม่ซึมหายไปในดินชั้นใดก็ชั้นนั้นปรากฏการณ์ที่มีในจิตเราประสบการณ์ของจิตปรากฏการณ์ของชีวิตจิตดวงเดียวนี้จะรับเอาไว้เราเกิดเราตายมากี่ครั้งกี่หนถ้าเรามีสมาธิให้มันลึกๆมั่นคงจิตแจ่มใสแล้วสามารถที่จะจดจำโดยเราไม่ต้องจำมันจะจำคืนมันจะ reconciliation คืนมาเองของมันเอาอย่างนี้ลูกหลานมานั่งสมาธิอยู่นี้นั่งแรกๆมันจะคิดเก่งกว่านั่งอยู่เฮือนนั่งคุยกันนั่งเล่นกันไม่คิดขนาดนี้บางคนสิคิดได้นะโอ้
มันบ่แม่นมานั่งสมาธิดอกกูนี่บ่มันนั่งคิดตัวนี่บ่อยากให้มันคิดเด้มันบ่แม่นคนตายมันก็คิดเรามานั่งสมาธิมันจะคิดมากกว่าปกตินะจะคิดมากๆคิดวันแรกวัน2 วัน3 วันเนี่ยมันจะคิดแต่เรื่องความหลังครั้งแรกเราก็จะคิดไปข้างหน้าว่าพรุ่งนี้จะไปทำอันนั้นเดือนหน้าจะไปทำอย่างนั้นไปพบคนนั้นจะพูดอย่างนั้นไปพบคนนี้จะไปทำอย่างนี้จะไปทำอย่างนั้นอย่างนั้นอันนี้เป็นไปคิดโครงการไว้ข้างหน้าแต่เมื่อจิตจะเริ่มสงบจิตเริ่มสงบตัวลงมันเหนื่อยจะคิดไปข้างหน้ามันจะไปข้างหลังนั้นมันจะไปจะจำความหลังคนอื่นจำคนโน้นจำคนนี้จำเหตุการณ์จำสถานที่จำเรื่องราวความดีความชั่วประสบการณ์ต่างๆที่เราทำบางคนนั่งสมาธิน้ำตาไหลคิดถึงคุณงามความดีของพ่อของแม่บางทีสะอื้นถึงความชั่วของตนเองเหม็นพฤติกรรมของตนเองเพราะฉะนั้นคนโบราณจึงกล่าวว่าเมื่อเราตายไปพระยายมจะเอาบัญชีมากางที่ศาลาพันห้องเจ้าไปทำดีทำชั่วที่ไหนโกหกไม่ได้ถ้าทำดีพระยายมจะจดใส่แผ่นทองคำเอาไว้ถ้าทำชั่วพระยายมจะจดใส่หนังหมาเน่าเอาไว้จริงๆคำพูดนี้เป็นคำเปรียบเทียบเฉยๆดอกไม่ต้องเชื่อก็ได้เปรียบเทียบให้เราเห็นภาพพจน์มันเป็น physical way of speaking แต่จริงๆแล้วคำนี้มันจะเป็นนามธรรมก็คือความจดจำของเรานี่แหละเมื่อเรานั่งสมาธิไปนั่งสมาธิจิตใจเราเริ่มสงบเราจะจำความหลังครั้งอดีตเราจะจำชีวิตของเรานั่ง2 ชั่วโมงก็เหมือนดูหนังชีวิต2 ชั่วโมงชีวิตตนเองก็จะไปจำคุณงามความดีของพ่อของแม่จำคุณงามความดีที่ตนเองกระทำพฤติกรรมดีๆที่ทำเมื่อจำพฤติกรรมดีๆก็ชื่นใจขึ้นมาเหมือนกับถูกจารึกไว้ในแผ่นทองคำแต่ถ้านั่งไปจำความชั่วตนเองไปแอบทำอะไรไม่ดีไม่งามในที่ลับที่มืดที่คนอื่นไม่รู้แต่เรารู้ขึ้นมาบางทีมันจะเบื่อหน่ายตนเองเหมือนกับนั่งเฝ้าจารึกในหนังหมาเน่าโอ้ยกูจะมาสัวตายเถอะเด้กูที่ไปตกนรกหลุมใดเนาะเป็นหยังกูจะเฮ็ดจังสันเป็นหยังจังไปว่าจังสันจังสี่เป็นหยังจังคิดจังสันจังสี่มันจำมามีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่แถวๆนี้แกไม่เคยมาเข้าวัดปฏิบัติธรรมดอกปีหนึ่งแกมานั่งสมาธิอยู่กับพวกที่นี่แต่ละปีเราจะจัดงานอบรมมีคนมาเป็นปีนี้มีมาเป็นหมื่นมานั่งสมาธิเป็นหมู่ยายคนนี้แกก็ไม่เคยแต่แกมาปีนั้นมาแล้วนั่งร้องไห้อยู่ตลอด7 วันนั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่คนเดียวตลอด7 วันหลวงลุงก็รู้ว่าแกร้องไห้ทำไมไม่ไปถามแกจนถึงวันสุดท้ายแล้วแกก็เก็บผ้าพอเลิกแกก็กลับร้องไห้กลับไปบ้านเพราะแกทำไม่ดีไม่งามกับผัวของแกมีลูกจนเต็มบ้านลูกจะมีสะใภ้มีเขยก็ยังแอบไปนอกใจสามีอยู่อย่างนั้นจนลูกเต้าก็อับอายไปด้วยเป็นเมียใครผัวก็เศร้าเป็นลูกเป็นเต้าพ่อแม่ก็ละอายไม่สบายใจการกระทำเช่นนั้นแกมานั่งแล้วแกจำของแกได้ไม่อยากจำมันก็ต้องจำเมื่อจิตใจจะเริ่มสงบมันจะจำเพราะฉะนั้นเรื่องชาติก่อนไม่ต้องสงสัยเลยว่ามีหรือไม่มีถ้ามานั่งสมาธิไปนานๆจะมีโอกาสหนึ่งที่จิตเราสงบเมื่อสงบแล้วมันจะจำเหมือนน้ำที่มันใสจากมันขุ่นแล้วมันจะใสเวลามันจะใสจากข้างบนลงข้างล่างมันจะเริ่มมองเห็นลงไปตะกอนมันจะตกตะกอนลงไปข้างล่างเมื่อใสมากก็จะเห็นมากเห็นเต่าเห็นกุ้งเห็นหอยเห็นปูเห็นปลาที่มันแบกว่ายเป็นมามันหยุดอยู่เพราะฉะนั้นเราจะต้องเชื่อเรื่องนี้เอาไว้ถึงยังไม่เชื่อก็สมมุติเหมือนเมื่อวานเหมือนพรุ่งนี้เหมือนวันนี้ก่อนที่เราจะตายไปมีนะที่เมื่อกี้เราสวดอเชวกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวคุณงามความดีเป็นสิ่งที่จะควรจะกระทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายที่จะมาถึงแม้วันพรุ่งนี้นะหิโนสังขรันเตนะมหาเสเนนมัจจุนาเพราะเราไม่สามารถพัดเพี้ยนต่อพญามัจจุราชผู้มีเสนามากได้เส
นามัจจุราชนี่มีมากนะพวกใส่ชุดส้มๆนี่แหละถ้าใครฝันเห็นก็เตรียมตัวนี่ศาลาหลังนี้ยังไม่มีนี่กุฏิหลังเขียวๆที่อยู่ภูเขาที่พวกเธอเดินจงกรมไปเห็นนะที่ภูเขาแต่ก่อนมาตั้งอยู่ตรงนี้มันยังไม่มีศาลาหลวงลุงนั่งอยู่ที่นี่ยังไม่มีศาลาอันนี้ปีนั้นนั่งอดอาหารเล่นๆ21 วันไม่กินอะไรหรอกกินแต่น้ำเพราะว่ามีพระเนรมาบวชเยอะพระเนรนี่จะเป็นพวกครูจะเป็นพวกเจ้าพวกนายพวกอ่อนแอไม่ใช่ลูกทุ่งที่เข้มแข็งพวกที่ได้รับการศึกษาพวกผู้ดีตีนแดงแต่แข็งตีนเดินเนี่ยมาถึงก็มากินข้าววันละครั้งเดียวอยู่ในบาตรในภาชนะอันเดียวอาหารมันอดมันไม่มากเหมือนทุกวันนี้คนยังไม่รู้จักไม่มีอะไรหรอกกินอดอยากมันก็ไม่พอกินก็กินครั้งเดียวด้วยก็หิวลุงไปเทศไหนก็เอาแต่ปลากระป๋องเป็นกันเทศเอามาเลี้ยงลูกศิษย์ลูกหาเอาไปเอามาก็บอกว่ากินปลากระป๋องก็เบื่อเขาว่ากินก็กินครั้งเดียวก็กินแต่ปลากระป๋องพากันบ่นลุงก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ถ้าอยากให้ปลากระป๋องมาอร่อยมีวิธีทำให้มันอร่อยทำยังไงบอกว่าคุณไปอดอาหารสัก7 วันต่อมาคุณจะอร่อยแม้แต่กระดาษห่อปลากระป๋องมันเห็นปลากระป๋องเห็นกระดาษห่อกระสิน้ำลายไหลแล้วมันอยากเขาก็บอกว่าทำไม่ได้อาจารย์พูดได้แต่พวกผมทำไม่ได้ก็หาวิธีที่จะให้เขารู้จักการฝึกฝนตัวเองเอาอย่างนี้พวกเราเวลาได้อะไรมาอร่อยอย่างได้เนื้อหมูเขาใส่บาตรมาเนี่ยคุณเคี้ยวดีๆคุณกลืนแต่ข้าวอมเนื้อมือไว้เรียกว่าประหยัดแซ่บคันมันบ่แซ่บกับประหยัดเอาเด้อพากันประหยัดแซ่บของเจ้าวิธีประหยัดแซ่บอันใดมันแซ่บๆก็อมไว้แก้วเนี่ยกลืนแต่ข้าวหันล่งย่อยมันล่งคอก็เอาข้าวมายัดเข้าไปอีกก็เอาจนมันจืดปานต้มยาพุ่นถ้ามันจืดแล้วจะเอาคำใหม่เรียกว่าประหยัดแซ่บมันก็สิอิ่มตัวกลืนเขาลงไปหลายๆมันก็สิเต็มอยู่ในท้องเขาก็บอกไม่ทำไม่ได้มันเหมือนเล่นละครเขาบอกที่นี่ลุงก็ได้ไอเดียใหม่มาเอาอย่างนี้พวกเรามีมาก15 คน30 คนมาแบ่งกันเป็นครึ่งเป็น2 ส่วนละ15 องค์ไปอดอาหารอยู่ข้างใน15 องค์มาฉันอาหารน้อยมันไม่พออิ่มพ่วมแซ่บๆมันเบิดนี่ฉันให้เต็มที่เลย15 องค์นี่ให้มันอิ่มถ้ามัน30 องค์มันไม่อิ่มเจ้ากับบ่อิ่มข่อยกับบ่อิ่มพอดีอยากพอดีแซ่บผัดเบิดมาเปลี่ยนกันอิ่มเปลี่ยนกันแซ่บมื้ออื่นซุ่มอยู่ผลออกมากินซุ่มอยู่นี่เข้าไปเปลี่ยนกันแซ่บเปลี่ยนกันอิ่มเขาบอกโอ้ยทำไม่ได้เพราะเขาเคยเป็นนายมามากเป็นตำรวจบ้างเป็นครูบ้างเป็นแพทย์บ้างย่านเป็นโรคขาดอาหารตายได้เป็นโรคนั้นเป็นโรคนี้เพิ่นหูจักเด้พอดีหลวงก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราจะต้องสอนพวกนี้โดยการเราทำก่อนเอาอย่างนี้แต่นี้ต่อไปพวกคุณพากันฉันนะผมจะฉันแต่น้ำจะอยู่เฉยๆถ้าผมตายพวกคุณก็พากันเผาครั้งแรกว่าจะอดเป็นตัวอย่างเขาสัก7 วันก็นั่งสมาธิเดินจงกรมอยู่ในกุฏินอนตรงนี้7 วันมันก็ไม่มีท่าทีว่าจะตายเลยยิ่งสบายเบาสบายถ่ายน้ำมันเครื่องใส่หลายบริทายมันก็อันตรายต่อเครื่องตัวในท้องเขานี่คนถ่ายเด้ภาษาฝรั่งเขาเรียก free radicate ภาษาบาลีว่าอนุมูลังให้แปลอยู่บ่คันแปลไปอย่างมวนไปได้อนุมูลังแปลว่าขี้ของขี้ยังมีขี้อีกมันถ่ายไม่หมดนะเฮาเกิดมาในเฮากินจักเทื่อแล้วถ่ายออกไปมันยังไม่หมดยังมีตะกอนอยู่คือน้ำมันเครื่องนั่นแหละยังมีโมเลกุลมันอยู่ถ้าเราอดสัก7 วันนี่กินแต่น้ำมันจะล้างลำไส้ล้างสิ่งที่มันตกค้างที่มันหมักหมมแต่ก่อนมันจะสะอาดแล้วมันจะสดชื่นจิตใจจะแจ่มใสจะเบาสบายเหมือนใบไม้แรกผลิจะสดชื่นแจ่มใสถ้าใครยังไม่ทำยังไม่รู้
ที่แรกหลวงลุงคิดว่าจะอยู่สัก7 วัน7 วันแล้วมันน่าจะตายแล้วจะมากินเอาทำเป็นตัวอย่างให้พวกลูกศิษย์ดู7 มื้อกับพัดซื้อๆอยู่มันหนึ่งคนคือประหยัดเนาะว่าเอาอีกโยน่าก็เอาอีกมื้อหนึ่งเอาไปเรื่อยมื้อหนึ่งไปฮอด20 วัน21 ละวันกินแต่น้ำหวานก็ไม่เอาโยมก็มานิมนต์ฉันข้าวเราไม่เหนื่อยจิตใจเราสบายแต่เอามือจับดูหนังหัวนี่เหี่ยวปานมังน้ำเต้าตากแดดโอ้แสดงว่ามันจอยแล้วตัวนี่มันสิห่วงทิมได้เนี่ยก็ควรสิให้มันกินในวันที่18อดอาหารมาถึงวันที่18นั่งสมาธิอยู่ตรงนี้นั่งแล้วรู้สึกอยากจะง่วงนอนมันยังนอนก็เลยคิดว่าเราจะไม่นอนแต่เราจะให้มันหลับแต่นั่งหลับก็เลยปล่อยมันหลับพับไปพับเดียวก็ปรากฏว่าเหมือนฝังมีคนมา2 คนตัวใหญ่ๆถ้าตัวใหญ่ๆเท่าถังน้ำตรงนั้นเห็นไหม2 ถังมันถังน้ำอยู่ที่ท้ายๆศาลาน่ะใหญ่ขนาดน่ะคนใหญ่บ่เคยเห็นดำดันคนหนึ่งเดินมาก่อนหิ้วหัวคนมาพลุงพลังมา2 มือนี่หิ้มหัวคนมีแต่หัวคนเต็มมาหมดเหมือนคือเขาไปยามเบ็ดเนี่ยหิ้มปลามาเป็นพวงเลยข้างนี้ก็หัวคนข้างนี้ก็เป็นพวงไม่รู้หัวใครผมสั้นผมยาวก็มีเอามาวางต่อหน้าวางไว้พวงหนึ่งแล้วเอาหัวหนึ่งยื่นใส่ฝ่ามือยื่นมาใส่หน้าให้เราดูมีเลือดสดอาบมาเราก็ไม่กลัวเราคิดว่าโอ้อันนี้คงจะเป็นเสนาแห่งมัจจุราชที่มีเสนามากคงจะมาเที่ยวเอาคนที่หมดอายุไปแล้วเขาก็ยกหัวเป็นพวงมาอีกทั้ง2 ข้างหลังจากเขาเอาใส่มือมาให้เราดูหัวสดที่มีเลือดแสดงว่าตายอุบัติเหตุตายอุบัติเหตุหลังจากนั้นเขาหิ้วเป็นพวงขึ้นมา2 ข้างเกิดประจำได้2 หัวนั้นเป็นหัวแห้งๆเป็นหัวไทยบ้านแพทย์ตายไปแล้ว7-8 ปีก็ยังหิ้วมาให้เราดูแต่นอกนั้นจะหัวไทยบ้านไหนบุญหนึ่งหัวไทยบ้านป้องหอกป้องให้บ้านศรีวิไลวิไลบุญอะไรหิ้วมาบางต้องมันหลายหัวเหลือเกินนี่มองไปข้างซ้ายไปเจอประจำได้อีก2 หัวเป็นหัวคนยังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่ในบ้านลุงไปบิณฑบาตยังเห็นเขาใส่บาตรอยู่ผู้หญิงคนนั้นแต่ในวันนั้นเห็นหิ้วหัวมาหน้าบวมเหลืองซีดหัวหนึ่งเป็นหัวผู้ชายแต่คนนั้นไม่เคยเข้าวัดเคยแต่ฆ่างัวฆ่าควายเคยหาเล่นแต่การพนันแต่อีกหัวคนหนึ่งหัวผู้หญิงเขาเคยใส่บาตรอยู่ไปบิณฑบาตเขาเคยใส่บาตรอยู่อีกคนหนึ่งไม่หิ้วหัวใครเดินมาแต่ตัวมากล่าวแล้วมาบอกท่านอาจารย์อย่าให้พระในวัดนี้ไปไหนนะเอ้าทำไมล่ะนิมนต์ไว้พระที่วัดบ้านท่านเจ้าอาวาสท่านหมดบุญแล้วหมดบุญผมมาเอาแล้วเจ้าอาวาสก็ไปจากวัดนี้เอาไปเป็นเจ้าอาวาสวันนั้นแล้วก็บอกอย่าเอาไปนะขอไว้ท่านกำลังสร้างกำแพงพาชาวบ้านสร้างกำแพงท่านมีบุญอยู่ถ้าเอาไปวัดก็จะร้างขอไว้นะอย่าเอาไปอีกคนหิ้วหัวนี่มันหนักมันเดินหันดีหันขวาจนมันเรียกขึ้นมันมาเร็วๆมาเร็วๆไอ้คนที่มันมานิมนต์เราอยู่เนี่ยมันก็เลยกราบลามันก็เดินไปก็พูดตามหลังมันไปบอกว่าอย่าเอาไปนะจะเอาว่านั่นขอไว้อย่าเอาไปนะขอท่านไว้มันก็เงยหน้าขึ้นฟ้าหัวเราะฮ่ามองเห็นฟันมันลูกเท่าจอบเนี่ยห้ามากระจกในแขกมันบุ้ยมันข้าวหัวเกือบบาดเลยขึ้นเสร็จแล้วเช้ามาก็เลยปกติอดอาหารเนี่ยไม่ได้พูดไม่พูดกับใครเลยวันนี้จำเป็นจะต้องพูดเดินไปตรงนั้นน่ะที่พวกลูกหลานฝ่ายชายนอนนั่นตรงนั้นเป็นโรงครัวเก่าญาติโยมกำลังทำครัวอยู่ก็เลยเดินไปหาเขาก็เลยไปถามไปเรียบๆเคียงถามหาคนที่เราเห็นของเขาหิ้วหัวมานี่แหละถามหาคนนั้นเป็นยังไงเนาะก็ถามแบบแม่ออกนั่นแล้วเป็นยังไงอายแล้วตายแล้วอยู่กับไผอายแล้วเป็นกำนันแม่ออกก็เลยว่าถามหามันเห็นหยังมันไข่ตัวว่าท่านเอามาแต่โรงพยาบาลเมื่อวานเนี่ยไปพอ
อได้ยินอย่างนี้เราก็คิดว่าสงสัยสิต้องเดสมอลเลซะแล้วเพราะเขาบอกว่าไม่ออกว่ามันไข่ตัวไข่ทับฤดูเอามาจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้แล้วก็ถามหาอีกคนที่เราเห็นผู้ชายนั้น ว่าลูกเคยไม่ออกนั่นมันไปจังไดคุมือไงเนาะคือบ่ค่อยเห็นมันไปถามหาเขาจอกหลอกแจกแหลกให้หยังอาจารย์ประสันไม่ออกว่าถามไปซื่อๆนี่แหล้วคือหอดผู้ใดก็ถามไปนั่นแหล้วบักอันนั้นมันก็ไข่ตัวเอามาจากโรงพยาบาลเมื่อคืนนี่ประสันมันไข่แห้งห่วยโมเมนต์มันสิไปซะบ่คือในใจก็ไม่ได้บอกชาวบ้านก็เลยบอกโยมผู้ชายว่าไปนิมนต์เจ้าอาวาสอยู่ในวัดบ้านมาให้หน่อยนะเขาก็ไปนิมนต์มาให้เพิ่นกันยางละทนทงมากมาถามบอกผมว่าหยังเพิ่นว่าอยู่จังไดคุมื้อนี่ผ้าพระใหม่เน้นใหม่ทำวัดสวดมนต์อยู่บ่เพิ่นว่าเป็นหยังล่ะขี้ข้านว่าซั่นห่วยบ่แม่นแนวขี้ข้านเด้ยเขาบวชใหม่ๆกับฝึกสอนเขาแน่ให้เขาได้เขาปลูกลูกแนวเขาสิได้บุญนำมันบวช 2-3 มื้อมันก็สิกขี้ข้านสอนเพิ่นเจ้าของเดชนะเจ้าของเดชทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่บ่ยังกลางค่ำกลางคืนนั่งสมาธิอยู่บ่เพิ่นว่าเป็นหยังขี้ข้านว่าซั่นมีแต่ขี้ข้านในตัวนี้ซั่นนี่กินข้าวแล้วก็นอนเท่านั้นว่าจักมันบ่คือเก่าเด้นี่เพิ่นว่าจิตใจผมบ่คือเก่าเด้เดี๋ยวนี้บ่คืออยู่วัดป่าว่าขี้ข้านว่าซั่นก็เลยถามว่าบ่ฟันยังบ่ล่ะคู่มื้อนี้อุ้ยเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดตาโตพองอุ้ยฝันเป็นตาย้านขนาดเมื่อคืนอุ้ยย้านเด้เพิ่นว่าขนลุกเพิ่นว่าคิงสั้นคิงทื่อๆวื้ย่านเด้เพิ่นว่าฝันเมื่อคืนนี่เป็นตาย้านขนาดเพิ่นว่าฝันแนวใดแล้วฝันเห็นคนโตใหญ่ๆเพิ่นว่าซ้ำถังนี่เพิ่นว่ามุดขี้ดินขึ้นมาเพิ่นว่ามาเลยไล่จับผมเพิ่นว่าจับแอกแล้วจับคือเฮาจับกบนี่ว่าซั่นแล่นปานใดก็บ่หันมันเลยจับแอกแล้วมันบีบคันมันบีบบ่ว่างนี่ตายเพิ่นว่ามันหลุดป่าผมก็แล่นจั่นแล่นมันก็กำแอกคือเก่ามันจับได้ตั้ง3 เทื่อแล้วมันก็ปล่อยอุ้ยย่านเด้เพิ่นว่าย่านเพิ่นว่าคันมันบ่ปล่อยนี่ตายคักๆเพิ่นว่านี่แล้วจังว่ามนต์มาผมให้มานี่แล้วเมื่อคืนนี่ผมฝันว่าเขามาบอกผมเขาว่าท่านเบิดบุญแล้วเด้ออย่าให้พระนี้จากวัดสิได้ไปให้บุญเพิ่นไปสวดมาติกาว่าซั่นผมจึงสั่งให้มาบ้านนี่ระวังเด้ออย่านอนถิ่มซื่อๆทำวัดสวดมนต์หน่อยเด้อนั่งสมาธิแผ่เมตตาแน่มีหนังสือทำวัดอยู่บ่มีอยู่เอามาให้ในหน้าจะ50 เล่มเพิ่นว่าโอ้ยบาดนี้สิได้เอาจบเจือกระดอกไว้บาดนี้เพิ่นว่าเอาหนังสือให้50 เล่มกลับไปฮอดเพิ่นไปเอิ้นเด็กน้อยมาเบิดเด็กน้อยโรงเรียนป.3 ป.4 อยู่ในบ้านให้เด็กน้อยมาวัดเอาหนังสือแจกเขาพาเขาทำบัตรออกเครื่องขยายเสียงโคปานอึ้งฮ้องเพิ่นย่านตายยังบ่ทันได้ตายเท่าคู่มื้อนี่เด้ล่ะยังอยู่ลาวก็ได้เดี๋ยวนี้เป็นพระครูแล้วบัดย่านตายเนี่ยคนโบราณเพิ่นยังว่าสร้างสิตายเท่าเครือเสือสิตายเท่าลางเท่าหาเราคนเฮาสิตายเนี่ยเศร้าหาบุญเศร้าหาบาปเลยบัดนี้บัดเพิ่นย่านตายมันถามหาหนังสือทำบัตรมันทำบัตรโคเอาจับเจือกระดกมันนี่มันมีนะมีตัวมาเอาเวลาคนเราจะตายพระพุทธเจ้าว่าจะมีคนมาเอาคือนายนิรยาบาลจะเอาเราไปนายนิรยาบาลไม่มีสิทธิ์ตัดสินแต่จะเอาเราไปให้พระยมเขาจะบอกเขารู้จักพฤติกรรมเราข้าแต่ท่านผู้นิรทุตผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ไม่เลี้ยงแม่อันนี้จะได้ยินก่อนนะแม่กับพ่อเนี่ยไม่เลี้ยงแม่ไม่เลี้ยงพ่อไม่เคารพผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เอื้อเฟื้อสมณพราหมณ์ไม่รู้จักทำบุญสุนทรทานเขาทำบาปด้วยกายวาจาใจผมจะเอาเขาไปลงนรกพอได้ยินจังสิก็ให้ด้วยส่วนคนทำบุญนายนิรยาบาลก็จะเอาไปฟ้องพระยมว่าชายคนนี้หญิงคนนี้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เคารพผู้หลักผู้ใหญ่เอื้อเฟื้อต่อสมณพราหมณ์ทำบุญสุนทรทานฟันทางจำศีลทำบุญด้วยกายวาจาใจไม่ทำบาปเขาเว้นจากกรรมชั่วผมจะเอาเขาไปขึ้นสวรรค์คนนี้ก็ยิ้มอยู่ในใจแต่พระยมบอกว่าเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเอาเขาไปขึ้นสวรรค์อย่าเพิ่งเอาเขาไปตกนรก
แล้วพระยายมนี่จะพูดปากหวานมากในพระไตรปิฎกบอกว่าพระยายมจะปลอบใจคนที่จะตกนรกพระยายมจะบอกว่าแม่เอ๋ยถ้าเป็นผู้หญิงแม่เอ๋ยแม่มหาจำเริญพ่อเอ๋ยพ่อมหาจำเริญถ้าเป็นผู้ชายเจ้าอย่าร้องห่มร้องไห้เจ้าอย่าตกอกตกใจเจ้าจะไม่ตกนรกเดี๋ยวนี้ดอกเจ้าจงทำใจดีๆให้เราถามเจ้าสักก่อนถ้าไม่คนเล่าห้องกสิวาลาเอ้ยคำเพงอย่าห้องอย่าหายบ่ตกนรกเดี๋ยวนี้ดอกอย่าย่านหลายให้คอยถามเจ้าก่อนถ้าไม่คนเล่าห้องกสิวาลาเอ้ยคำเพงอย่าห้องอย่าหายบ่ตกนรกเดี๋ยวนี้ดอกอย่าย่านหลายให้คอยถามเจ้าก่อนตอนนี้เตรียมตอบนะพวกเราฟังให้ดีจะต้องถูกคำถามนี้จะตอบได้หรือไม่พระยมจะถามซะก่อนคนที่จะตกนรกก็ถามว่าเมื่อเจ้าเป็นมนุษย์ตาเจ้าไม่บอดหูเจ้าไม่หนวกเจ้าได้ยินเสียงพระเทศน์ตาเจ้าก็เห็นคนอื่นทำความชั่วทำความดีเจ้าเคยเห็นเทวทูตไหมฟังจำเทวทูตนะเจ้าเคยเห็นเทวทูตไหมคนส่วนมากจะบอกว่าไม่รู้จักเทวทูตพวกเรานี่ก็น่าจะไม่รู้เทวะแปลว่าประเสริฐทูตแปลว่าผู้บอกข่าวอันประเสริฐเทวทูตผู้บอกข่าวอันประเสริฐส่วนมากจะบอกว่าไม่รู้จักแต่จริงๆเราเคยเห็นทุกคนนี่เคยเห็นเทวทูตทางนั้นนี่ก็เทวทูตเจ้าไม่รู้จักเทวทูตหรือบอกว่าไม่รู้เจ้าเคยเห็นคนแก่ไหมเห็นเจ้าเคยเห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วยนอนสมอยู่ในโรงพยาบาลหรือนอนเกือกมูกคูดอุจจาระอยู่เจ้าเคยเห็นไหมร้องครวญครางอยู่เห็นเจ้าเคยเห็นคนตายไหมเขาหามไปเผาที่เชิงตะกอนเห็นไหมเห็นนั่นแหละคือเทวทูตผู้บอกข่าวแห่งความจริงเมื่อเจ้าเห็นคนอื่นตายเจ้าคิดอย่างไรไม่ได้คิดอะไรไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องก็ไม่ได้โศกเศร้าโศกาอาดูลมีแต่อยากให้ตายไวๆจะได้ไปงานแห่งดีจะไปเล่นไฮโลกันพวกไฮโลก็ได้ถ้าเห็นคนอื่นป่วยไข้เจ้าคิดอย่างไรไม่ได้คิดอย่างไรคิดว่าเขาไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องเป็นเรื่องของเขาเจ้ามัวประมาทเมื่อเทวทูตเตือนอยู่เห็นอยู่ตาเจ้าก็ไม่บอดเจ้าก็เห็นหูเจ้าก็ไม่หนวกเจ้าก็ได้ยินพระสงฆ์องค์เจ้าแสดงธรรมให้ฟังแสดงว่าเจ้าประมาทเจ้าเมานะฟังให้ดีพวกเราก็เมามันมีอยู่3เมาโยภนะมะโทเมาในความหนุ่มความสาววันนี้ยังไม่ต้องทำคุณงามความดีอะไรฉันยังไม่แก่นี่เมานะเมาในความหนุ่มความสาวโยภนะมะโทภาษาบาลีว่าอย่างนี้เมาในความหนุ่มความสาว2ชีวิตมะโทเมาชีวิตปลิดสิ้นลืมตาย3อโรคยมะโทเมาในความสะดวกสบายว่าเราไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเราไม่มีโรคเดี๋ยวนี้เต้น3ศอกออก3ว่ายังเมาอยู่เฮ็ดอีหยังก็ได้เหงื่อแดงแห้งซุ่มบัดไข้พุ่นจังสิซวงจักหน่อยไปถามโลดในโรงพยาบาลถ้าคนไข้ในโรงพยาบาลไปถามคันเจ้าเศร้าไข้เมื่อในเจ้าสิเฮ็ดหยังโอ้ยสิไปทำบุญเพิ่นสิว่าไว้บ่คันดอกตัวเพิ่นซวงจักหน่อยหั่นคนนี้พูดบอกว่าไม่เคยคิดอะไรเห็นคนอื่นป่วยคนอื่นตายไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องก็ถือว่าเป็นธรรมดาโอ้เทวทูตเตือนอยู่เจ้าก็มัวประมาทเจ้าจึงทำบาปด้วยกายวาจาใจเพราะเจ้ามัวเมาในชีวิตเจ้าเมาในความมุงหนุ่มเจ้าเมาในความไม่มีโรคเจ้าไม่มีสติเจ้ามัวประมาทเจ้าไม่มีอัปปมาทสัมปทาเจ้าไม่มีทุนแห่งชีวิตเลยเจ้าจึงต้องทำบาปทำกรรมเพราะมัวประมาทเพราะฉะนั้นไปนิรยาบาลเอาเข้าไปลงนรกตามกรรมตามเวรของเขาก็ร้องไห้ไปก่อนที่จะไปพระยมก็จะบอกเขานี่เธอไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่เอาเธอไปตกนรกไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องนำเธอไปตกนรกไม่ใช่เทวดาฟ้าดินที่ไหน
ไม่ใช่พญายมพมราชที่ไหนเอาเธอไปลงนรกแต่เธอจะต้องตกนรกเพราะกรรมบาปกรรมชั่วที่เธอทำเองเธอจงไปรับกรรมของเธอในนรกไปเขาก็จูงไปส่วนผู้ที่จะไปสวรรค์พญายมถามอีกพ่อมหาจำเริญแม่มหาจำเริญเธอเคยเห็นอเทวทูตไหมไม่เคยเห็นเธอเห็นคนตายไหมเห็นนั่นแหละคือเทวทูตเธอคิดอย่างไรเมื่อเคยเห็นคนอื่นตายกับผมคิดว่าบัดนี้เรายังไม่ตายความตายนี้เป็นของธรรมดาหนอเราจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ตัวเราเองก็จะเป็นเช่นนี้เราจะหนีสภาพเช่นนี้ไปไม่ได้เราก็จะตายเหมือนกันเอาเถิดวันนี้เรายังไม่ตายเรายังไม่เจ็บไม่ไข้เราจะกระทำคุณงามความดีด้วยกายวาจาใจก่อนที่เราจะตายก่อนที่เราจะเจ็บจะไข้เราจะทำอะไรไม่ได้ผมคิดอย่างนี้อันนี้พูดภาษาไทยนะภาษาบาลีมีเขาบอกว่าอหัมปิโขมหิมรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโตคนเรามีความตายเป็นธรรมดาอย่างนี้หนอบัดนี้จะบอกลูกหลานเมื่อไปงานเฮือนดีของดีได้หาเป็นจังว่าเฮือนดีคนบ่ตายเป็นยังจะบ่ว่าจังบ่ว่าเฮือนดีคือมีคนตายเป็นยังเป็นจังว่าเฮือนดีเพราะมันมีของดีมีเทวทูตเตือนเราจะต้องตาดีๆหูดีๆใจเราดีๆคิดลึกๆไปเห็นคนตายท่านให้ไปกราบคนตายเห็นบ่อยู่ข้างศพเพิ่นสิใต้ไฟไว้เดี๋ยวนี้มีไฟฟ้าก็จุดไฟฟ้าไว้แต่ก่อนจุดเทียนใครไปถึงก็จุดเทียนจุดธูปกลางวันก็จุดกลางคืนก็จุดเทียนจุดตะเกียงจุดไว้เห็นหยังจุดเป็นคำปริศนาบอกว่าเจ้าอย่ามืดเด้อเจ้าอย่ามืดเด้อเบิ่งเอาแน่คอยตะเกียงไว้ให้เบิ่งนี่เทวทูตจะเตือนว่าอย่ามืดนะอย่ามืดนะจิตใจอย่ามืดแล้วก็ไปกราบศพนี่กราบครั้งเดียวนั้นจะไปกราบ3 ครั้งนั้นกราบพระรัตนตรัยกราบศพกราบครั้งเดียวไม่แบมือแล้วจะมีคาถาพูดคาถาไหว้ศพกราบศพไม่ต้องจดก็ได้ภาษาไทยภาษาบาลีมันจะจดยากเดี๋ยวจะว่าให้ฟังทีหลังจำไม่ได้ก็เอาเทปไปฟังภาษาไทยดีกว่าเอาความแปลมาดีกว่ากราบมับลงพูดในใจแปลภาษาไทยว่าโอ้ยคนเรามีความตายเป็นธรรมดาอย่างนี้เนาะหนีไม่พ้นความตายไปได้หนอแล้วจะมีอีกคำต่อไปภาษาบาลีสั้นๆง่ายตัวนี้จำได้ง่ายพูดในนี้ก็น่าจะจำเอวังเมภาวี3 คันเอวังเมภาวี4-5 คำเอวังเมอานัตติกุโตแปลว่าเราก็จะเป็นเช่นนี้เราจะหนีสภาพเช่นนี้ไปไม่ได้เราก็จะตายเหมือนกันกับท่านผู้นี้นี่เราเขียนแต่คำแปลก็ได้เขียนคำบาลีง่ายๆก็ได้ชื่อเอาดีนี่ก็สิได้อยู่นะขันปึกโพดเอา4 ข้อก็ได้เอวังภาวีเอวังอนัตติโตห้องก็สิเป็นจังสี่ห้องก็สิตายคือเพิ่นว่าจังสี่มันสิส่วงวะโลดได้คันว่าน้ำตายเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเมามันก็ลืมตายหลังจากนั้นจะมีอีกคำหนึ่งบาลีคำบาลียาวภาษาไทยง่ายๆฟังเฉยๆก็ได้บาลีภาษาไทยค่อยจดหันทาหันกัลยาณังกโรมิกาเยนวาจามนัสสาคือเพิ่นหันในเวลาเฮาสิสวดหันธรรมยังเพิ่นว่าเห็นหยังหันธรรมยังแปลว่าเอาเถิดมาเถิดอันนี้ก็เหมือนกันหันทาหันกัลยาณังกโรมิกาเยนวาจามนัสสาเอาเถิดเราจะกระทำคุณงามความดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก่อนที่เราจะตายนั่นเวลาเฮาไปขาบมับลงเฮาก็เว้าในใจเฮาโอ้คนเฮานี่มันก็เป็นจังซี่แล้วว่าซั่นหนีความตายไปบ่พ้นจักคนเด้อเฮาก็สิตายคือเพิ่นเฮาสิหนีบ่พ้นความตายเอาถอนบาดนี้เฮาบ่ทันได้ตายเฮาสิเฮ็ดคุณงามความดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจของเฮาเด้อก่อนเฮาสิตายคือเพิ่นถ้าคิดได้จังซี่ได้กำไรจากงานศพ
ได้กำไรจากป่าช้าได้ของดีจากป่าช้าได้กำไรจากงานศพได้ของดีไปเฮือนดีได้ของดีขั้นสันผีสิหัวขวนเด้ไปมั่วแต่เล่นให้โลกมั่วแต่ไปสนุกอยู่ในผีอยู่ในโลกมาสิหัวขวนจักหน่อยมึงก็สิเป็นคือกูนี่ล่ะสบายสุดสัญญาอันนี้พญายมถามคนนั้นเขาตอบอย่างนี้เมื่อผมเห็นคนตายผมก็คิดว่าโอ้คนเรามีความตายเป็นธรรมดาอย่างนี้เราก็จะหนีไม่พ้นความตายอย่างนี้สักวันหนึ่งเราก็จะตายเหมือนกันผมก็เลยคิดว่าเอาเถอะเราจะทำคุณงามความดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก่อนที่จะตายอย่างนี้เมื่อคิดอย่างนี้ผมก็เลยทำด้วยคุณงามความดีทีละเล็กทีละน้อยเก็บเล็กผสมน้อยไปพญายมได้ยินก็ยกมือใส่หัวสาธุพ่อมหาจำเริญเธอถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเธอมีอัปมาทสัมปทาอยู่เสมอเธอเป็นผู้ไม่ประมาทเธอจึงถือเอาประโยชน์แห่งตนเอากำไรในชีวิตในโลกนี้ได้ไปเถิดพ่อมหาจำเริญบอกพญายมบอกนายนิยายบาลพญายมว่ามวลเถิดในพระไตรปิฎกพูดเพราะมากไปเถิดพ่อมหาจำเริญพาเขาไปสู่สวรรค์เวลาเขาจะไปสวรรค์พญายมก็บอกว่านี่พ่อมหาจำเริญเจ้าได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์ด้วยความสุขอันเป็นทิพย์ไม่ใช่พ่อเอาขึ้นไม่ใช่แม่เอาขึ้นไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องไม่ใช่เทวดาฟ้าดินอินพรหมยมยักษ์ที่ไหนไม่ใช่เราเอาขึ้นแต่เจ้าได้ขึ้นสวรรค์เพราะคุณงามความดีที่เจ้ากระทำเจ้าไม่ประมาทเจ้าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเจ้าจึงได้กำไรไปจะไปเสวยสุขในสวรรค์ด้วยกรรมดีของเจ้าไปเถิดหลังจากนั้นพญายมก็อธิษฐานสาธุเมื่อข้าพเจ้าหมดบุญขอให้ข้าพเจ้าได้ไปเกิดเป็นมนุษย์พญายมก็อยากมาเกิดเป็นคนได้ไปเกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาได้พบครูบาอาจารย์ผู้แสดงธรรมแนะนำพร่ำสอนตถาคตปเวทิตตะเทเสตาทุลภาขอได้พบครูบาอาจารย์ผู้แนะนำพร่ำสอนคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าให้ชัดเจนแจ่มแจ้งแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าได้ไปเกิดเป็นมนุษย์อย่างนั้นได้พบอย่างนั้นได้ทำความดีได้ไปเกิดเป็นบนสวงสวรรค์เหมือนคนผู้นี้พญายมน่ะยังบ่ได้ขึ้นสวรรค์ได้เป็นคนทำดีกับคนทำบาปปนกันได้ไปเกิดเป็นพญายมประเภทนั้นอย่างเหมือนเป็นพวกเพชฌฆาตที่ฆ่าคนที่มีความผิดตามกฎหมายบุคคลประเภทนี้อยากจะไปเกิดเป็นพญายมแล้วเขาเกิดลงโทษสัตว์ในนรกเขาเห็นสัตว์ในนรกได้ประสบทุกข์เขาปรารถนาจะมาเกิดเป็นมนุษย์เมื่อเขาเห็นมนุษย์ตายไปได้ขึ้นสวรรค์เพราะกรรมดีเขาก็ปรารถนาสาธุขอให้ข้าพเจ้าได้ไปเกิดเป็นมนุษย์เมื่อหมดบุญจากยมโลกได้พบพระพุทธศาสนาได้พบครูบาอาจารย์แนะนำพร่ำสอนดีๆได้มีกำลังและกำไรแห่งชีวิตวันนี้ก็สมควรแก่เวลากำไรแห่งชีวิตลูกหลานทั้ง5ประการคงจะจำได้ไหมทำร่างกายของท่านทุกส่วนอย่าให้มันตึงเครียดอยู่ในอาการสงบอาตมาอยู่ในท่ามกลางบรรยากาศของสุขภาพอันแสนจะทรุดโทรมทอสังขารมาพูดจากับท่านทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจฟังสักหน่อยวันนี้เป็นวันพระสมัยโบราณท่านเรียกว่าวันทิพย์ในประเทศอินเดียสุเวทิพโสปนารโยพรุ่งนี้เป็นวันทิพย์15 ค่ำพอมาถึงทางพุทธศาสนาของเราเจริญขึ้นมาพวกเราเจริญขึ้นมาท่ามกลางความรุ่งเรืองของศาสนาพราหมณ์ศาสนาฮินดูเราได้เปลี่ยนจากคำนี้คำทิพย์ว่าวันทิพย์นี่เป็นวันพระวรังอิทมัสสะอิทังติทินังวรังอิทมัสสะวันนี้เป็นวันอันประเสริฐภาษาบาลีว่าวระวรังพอมาถึงเมืองไทยปากของคนไทยคนลาวเราพูดภาษาบาลีคำนี้ไม่ชัดไม่พอใจไม่สะดวกก็เลยมาแปลงวะเป็นพระจากวระก็เป็นพระระจากวรังก็เป็นพลังเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือวันพระ
วรังหรือว่าวระนี่แปลว่าประเสริฐวันประเสริฐแห่งชีวิตวันนี้พระสงฆ์องค์เจ้าไม่ออกไปบิณฑบาตตั้งแต่บวชวันแรกอุปชฌาย์ท่านจะประกาศท่านจะให้อนุสาสน์แก่พระบอกว่าเมื่อคุณบวชแล้วคุณไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องอาหารเพื่อยังชีพคุณไปเที่ยวบิณฑบาตขอทานจนถึงวันตายท่านบอกว่าปิณฑยาโลปโภชนังปปชังนิสายะตัสสเตยาวะชีวังอุสาโหกรณีโยเมื่อคุณบวชแล้วคุณไปเที่ยวขออาหารด้วยปรีแข้งของเธอโดยบีแข้งในยางไปบิณฑบาตปปชังนิสายะบวชแล้วต้องอาศัยสิ่งนี้เลี้ยงชีพอุสายาวะชีวังอุสาโหกรณิโยจนจงพาดเพียงพยายามในเรื่องนี้ตลอดชีวิตไม่มีอยู่มีกินก็บิณฑบาตกินจนถึงวันตายท่านก็ยกเว้นหลังจากนั้นท่านบอกว่าอติกราโภอติเลกราโภยกเว้นว่าได้กรณีพิเศษคืออติเลกลาภที่จะได้มาพิเศษจะได้มาพิเศษโดยยังไงปักขพัตตังวันปักโยมจะมาทำบุญผู้ที่แกล้วกล้าในศีลในธรรมอุโปสถพัตตังปักขีพัตตังปักขพัตตังวันนี้แหละคือวันปักขพัตตังปักขะแปลว่าฝ่ายหนึ่งเดือนหนึ่งมันมีอยู่30 วันแบ่งออกมาเป็น2 ฝ่ายละ15 วันฝ่ายนั้นนะท่านเรียกว่าปักขะภาษาบาลีถ้าเดือนขึ้นวันเพ็ญเดือนหงายท่านเรียกว่าสุกรปักที่สว่างไสวครึ่งที่มันสว่างไสวสุกปักขะคือปักฝ่ายที่เดือนแจ้งถ้าวันใดเดือนดับ14 ค่ำ15 ค่ำท่านเรียกว่ากาละปักกาละนั่นแปลว่าดำแปลว่ามืดหมายความว่าฝ่ายที่เดือนมืดถึงวันสุดท้ายวันนั้นจะเป็นวันอุโบสถวันนี้พระก็จะลงอุโบสถโยมผู้แกล้วกล้าในศีลในธรรมระลึกถึงคุณงามความดีเขาจะมาวัดมาวาเองถ้าเขาไม่มาพวกเธอก็อดจนตายไปเลยวันนี้เป็นเครื่องวัดคะแนนของชาวพุทธว่ายังจะเข้มแข็งยังจะเคารพบูชาพระรัตนตรัยหรือไม่วันนี้ได้ยินเสียงกล่าวคำถวายมหาสังฆทานแล้วก็ยังมั่นใจอุ่นใจว่าขอน้อมบูชาพระรัตนตรัยพร้อมทั้งพระสงฆ์หมู่ใหญ่พร้อมทั้งสามเณรและก็พร้อมทั้งอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศีลทั้งหลายนี่ผู้นุ่งขาวห่มขาวนี่ถือว่าเป็นผู้มีศีลศีลวันตานังผู้มีศีลเราก็ถวายเป็นการบูชาคำว่าบูชานี้เป็นภาษาบาลียังไม่ได้แปลเป็นภาษาไทยภาษาไทยเราก็เข้าใจว่าบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนเอาไปถวายจริงๆแล้วเอาข้าวปลาอาหารมาถวายก็ถือว่าบูชาเป็นภาษาบาลีว่าปูชาหรือว่าปูเชติพอมาถึงเมืองไทยตัดหางปอปลาออกปอปลามันก็เลยหางสั้นเป็นบอใบไม้ก็เรียกว่าบูชาแต่ความหมายของบูชาจริงๆนั้นคืออะไรอันนี้ก็ฝากลูกหลานนักศึกษาผู้จะได้รับมรดกทางจิตใจทางวิญญาณของสังคมของบ้านเมืองต่อไปให้เข้าใจคำว่าบูชาคำนี้จะต้องเหลือบไปดูภาษาฝรั่งเขาแปลสมาคมบาลีประกรณ์กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเขาแปลจากภาษาบาลีเป็นภาษาอังกฤษตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่2เขาแปลคำว่าปูเชติหรือว่าปูชาเนี่ยเขาแปลว่า appreciative action แปลว่าการแสดงออกถึงความเป็นผู้รู้จักคุณค่าของบุคคลของสิ่งแวดล้อมของกิจกรรมต่างๆชาวผู้เรารู้จักคุณค่าของผู้มีศีลมีธรรมรู้จักคุณค่าของพระศาสนาจึงมาบูชาพระรัตนตรัยบูชาพระสงฆ์บูชาสามเณร
บูชาพ่อขาวแม่ขาวผู้มีศีลทั้งหลายด้วยข้าวปลาอาหารหล่อเลี้ยงมาแล้วสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดวันนี้เป็นวันพระลูกหลานจากสถาบันเทคโนโลยีก็จะจากไปเสียแล้วน่าเสียดายอันหนึ่งเพราะว่าวันนี้จะมีเทวดากลุ่มหนึ่งมีหัวหน้าชื่อว่าวิจิตตเลขาจะเหาะมาในอากาศมีบริวารเป็นพันพวกนี้จะได้รับบัญชามาจากทอดที่สามทอดหนึ่งพระอินทร์จะเป็นผู้สั่งให้ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่มาตรวจโลกวันศีลวันพระในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่จะมาตรวจโลกถ้าเรามีตาพิเศษเราอาจจะมองเห็นถ้าเรามีหูพิเศษเราอาจจะได้ยินเสียงสาธุการของเทวดาเหล่านั้นพระอินทร์จะบอกให้ท้าวจตุโลกบาลพากันไปตรวจดูผู้คนในโลกผู้ใดทำบาปผู้ใดทำบุญผู้ใดสมาทานอุโบสถศีลผู้ใดเอื้อเฟื้อสมณพราหมณ์ผู้ใดทำบุญสุนทรทานผู้ใดเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ผู้ใดเคารพผู้หลักผู้ใหญ่เธอจงพากันไปดูผู้ใดฆ่าสัตว์ชีวิตกัดปลาชนไก่เล่นการพนันความชั่วทั้งหลายเธอจงไปดูเพราะฉะนั้นคนทำบาปในวันพระนี่บาปมากโบราณท่านจึงหยุดงานในวันพระจะไถไร่ไถนาจะทำงานก็หยุดใช้แรงงานสัตว์แม้แต่กฎหมายไทยก็ออกมาในวันพระห้ามโรงฆ่าสัตว์ได้ฆ่าสัตว์ฆ่างัวฆ่าควายวันนี้เราจะไปซื้ออาหารมาเลี้ยงลูกหลานของเราในตลาดเราก็หายากเพราะวันนี้เป็นวันพระไม่มีใครฆ่าหมูฆ่างัวฆ่าควายจะไปซื้อเนื้อในตลาดก็หายากต้องไปซื้อเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานอันนี้วัฒนธรรมอันนี้เมืองไทยยังดีสืบทอดมาจากอินเดียเขาก็ถือมาอย่างนั้นเพราะไปทำบาปในวันพระนี่พวกท้าวจตุโลกบาลพวกเทวดาที่ชื่อว่าวิจิตตเลขาเลขาก็คือพวกเสมียนเขียนมหาเขียนมหาจดคนทำบาปทำกรรมคนด่าพ่อด่าแม่คนดูถูกสมณพราหมณ์คนดูถูกคนมีศีลมีธรรมพวกนี้จะบาปมากในวันพระเพราะฉะนั้นเราจะเห็นกรณีพิเศษอันหนึ่งวันพระถ้าหน้าฝนจะตกวันพระฝนนั้นเป็นตัวแทนของเทวดาฝนนี้มีชื่อเป็นภาษาบาลีว่าเทโวเทโวแปลว่าฝนเทวาเป็นเทวดาศัพท์อยู่ในกลุ่มเดียวกันภาคอีสานของเราพูดว่าเทเวศเพียงพ่มโลกลิ้นทลาเดียรสารสัตว์ซืนประดาดอมน้ำมหาคุณล้วนเทโวไหลลังสาดอยู่ใต้ลุมฟ้าฝนเดี่ยงกะจังยั่งจังบ่ตายเทวดาโปรดฝนลงมาเพื่อให้เราสบายใจแล้วก็ในวันพระเนี่ยคนที่เป็นบ้าจะขึ้นจะแสดงอาการใครผู้ใดบ่เต็มบาทในผู้ใดเป็นบ้าสังเกตได้ง่ายนั่นว่ามันไก่มือวันพระแล้วบ่มันวันศีลแต่ว่ามันยำแมวแล้วได้มันลายบ้ามากไม่แล้วเห็นบ่นั่นเอาผีบ้ามาเป็นเครื่องวัดวันศีลก็ได้คันวันศีลบ้าขึ้นแห้งหมายความว่าบาปเขาทำบาปในวันศีลมาก่อนแต่เขาเป็นมนุษย์ชาตินี้เขาจะต้องมาแสดงอาการบาปในวันพระให้เห็นผีบ้าจะขึ้นในวันพระผีหลอกก็จะหลอกในวันพระผีเปรตตามต้นโพตามวัดตามวาก็วันพระเดินหงายในย่านหุ้ยบ่ไปได้มือในวันพระได้กูย่านผีเพศอยู่ก็โคกว่าทำไมผีจึงต้องออกมาวันพระผีเหล่านั้นก็คือคนที่ทำชั่วนั่นเองเพราะฉะนั้นวันเช่นนี้ท่านจึงเรียกว่าวันทิพย์วันเทพวันเทวดาฟ้าดินมาตรวจโลกมาดูคนงามมาดูคนทำคุณงามความดีวันนี้อาจจะต้องมาจดจารึกชื่อเสียงมาดูลูกหลานหนุ่มๆสาวๆไม่ประมาทในวัยไม่ประมาทโยมทะมัทโธยังไม่เมาในวันหนุ่มวันสาวหาดูยากที่จะเห็นคนหนุ่มคนสาวมานุ่งขาวห่มขาววสานานังโอทาตะวสานานังศีละสมาทานังอุโปสถปวาสังพวกเขาทั้งหลายออกจากบ้านจากเรือนมานุ่งขาวห่มขาวสมาทานอุโบสถศีลเทวดาก็ยังต้องกราบต้องไหว้
เราจะหาดูได้ยากแต่น่าเสียดายที่สุดวันนี้เมื่อท้าวจตุโลกบาลท้าววิจิตรเลขาพร้อมทั้งบริวารเป็นพันเป็นหมื่นมาหาตรวจโรคแทนที่จะได้เห็นเรานั่งสมาธิเต็มหูเต็มตาชื่นใจแต่เราก็กลับบ้านไปเสียแล้วเมื่อเขาเห็นแล้วเขาไม่ได้อยู่เพียงแค่นี้เขาจะไปรายงานให้แก่พระอินทร์อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์บอกว่าที่ตรงนั้นในโลกมนุษย์มีผู้คนประพฤติปฏิบัติศีลาจารวัตอันงดงามมีการให้ทานมีการรักษาศีลมีการรักษาอุโบสถเจริญสมาธิภาวนาน่าชื่นใจพอพระอินทร์ได้ยินอย่างนั้นเทวดาทั้งหลายบนสวรรค์ได้ยินเขาก็จะสาธุการกึกก้องบนสวรรค์บอกว่าสาธุไม่นานนักหนอบุคคลเหล่านั้นก็จะมาเป็นหมู่เทพนิการกับเราเมื่อเขาตายจากมนุษย์เขาก็จะมาเป็นเทวดาเป็นหมู่ของเราเขาดีใจถ้าเขาได้ยินข่าวว่าคนกลุ่มโน้นบ้านโน้นเมืองนี้ประเทศนั้นเต็มไปด้วยการลบราฆ่าฟันกันเต็มไปด้วยการเอารัดเอาเปรียบแย่งชิงกันไม่มีศีลไม่มีธรรมพวกเทวดาเหล่านี้ไปแจ้งให้แก่พระอินทร์แก่เทวดาบนสวรรค์ฟังเทวดาสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ยินข่าวคนทำชั่วมากๆก็เศร้าใจร้องไห้บางทีก็จำได้ว่าพี่น้องของเราด้วยโอ้ยไม่มีโอกาสจะได้มาพบมาเห็นกันบนสวรรค์แล้วเนาะญาติของเราคนนั้นบุคคลกลุ่มโน้นจะไปแออัดยัดเยียดอยู่ในนรกเขาเศร้าใจณวันที่สวรรค์ของเราจะอ้างว้างหลงเหลงอันนี้มีที่พระพุทธเจ้าท่านเล่าให้ฟังวันนี้ท้าวจตุโลกบาลก็ต้องมาเที่ยวดูมาเที่ยวชมมาเห็นพวกเราที่มาทำบุญสนับสนุนเลี้ยงดูลูกหลานผู้มาประพฤติปฏิบัติธรรมพร้อมทั้งคณะสงฆ์หมู่ใหญ่เดี๋ยวนี้เงินทองข้าวของข้าวปลาอาหารที่เราเสียสละมานี่ถ้ามองในแง่สังคมเรามาเลี้ยงดูลูกหลานเราที่ประพฤติธรรมถือว่าเป็นการมาสนับสนุนเกื้อกูลคุณงามความดีให้เจริญแพร่กระจรกระจายไปในโลกในสังคมอีกส่วนหนึ่งมองไปในแง่ลบถือได้ว่าเงินทองข้าวของข้าวปลาอาหารข้าวเม็ดหักผักเส้นเดียวที่เราเอามาเลี้ยงดูลูกหลานของเราอันนี้เป็นส่วนหนึ่งมาสกัดกั้นความชั่วไม่ให้ความชั่วระเบิดระบาดไปเมื่อลูกหลานของเราเข้ามาวัดแล้วเราก็มาหล่อเลี้ยงเขาสกัดกั้นไม่ให้เขามีเวลาออกไปเพ่นพ่านไปทำความชั่วในหน้าเดือน5โรงเรียนปิดเทอมคนโบราณท่านสอนไว้คำหนึ่งขันหอนย่ามเดือนหาหมาในสิออกเที่ยวค่ำเอ้ยเพิ่นว่าหมาในเด้บ่แม่นหมานอกฟังดีๆถ้าเราได้รับคำด่าว่าถ้าด่าว่าหมานี่จะเครียดหลายแม่นบ่เครียดหลายถ้าเขาว่าหน้าหมาก็เครียดคนแท้ๆสิมาว่าให้กันแต่นี้ท่านไม่ว่าอย่างนั้นท่านบอกว่าพอถึงย่ามเดินหาหมาในสิออกเที่ยวค่ำเอ้ยให้เจ้าฮอไข่ใบถนอมเลี้ยงหักแพงให้เจ้าป้องไก่ไว้ให้เจ้าฮอไข่ไว้ถนอมเลี้ยงหักแพงหมาในมันจะมากินไม่ใช่หมานอกหมาในหมายถึงจิตใจของเรานี่มันจะเสื่อมทรามลงอย่างลูกหลานของเราโรงเรียนปิดมันก็จะไปเล่นไปหัวไปหาเพื่อนหาฟุ้งไปหายิงนกตกปลาไปหากินยามาไปหายาเสพติดดงกลมดงเก่านั่นมันจะเกิดหมาในออกเที่ยวอะไรได้นั่นทีนี้เราเอาลูกเอาหลานของเรามาปลูกมาฝังบ่เป็นปลูกซื่อๆได้ฝังพร้อมบ่เป็นหามไปฝังขี้ดินดอกเห็นไหมท้าวสามนพูดจะให้นางรจนาแต่งงานนะจำจะต้องปลูกฝังเสียอย่างแล้วให้ลูกแก้วมีคู่รักเสน่หานี่เป็นความหวังดีทางโลก ถ้าพระสงฆ์องค์เจ้าหลงทางซะแล้วเนี่ยจะพาโยมหลงทางไปใหญ่สิ่งที่มาบดบังพระพุทธศาสนาที่สุดก็คือเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆสังเกตถ้าที่ไหนให้เครื่องรางของขลังนั่งทางในไสยศาสตร์เสกเป่าคนไปเป็นแสนไม่ถามหาธรรมแม้แต่รูป
ก็จะไม่เห็นรูปของพระพุทธเจ้า จะเห็นแต่รูปผู้ที่เราไปหานั่นแหละบางพระพุทธบางพระธรรมบางพระสงฆ์พระพุทธเจ้าจึงปรับอาบัติพระตั้งแต่ทุกกฎจนถึงปาราชิกเรื่องการแสดงฤทธิ์การแสดงเดชโอวาทธรรมพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ